การได้ถวายอาหารญาติโยมอาหารคือเป็นกำลังอย่างหนึ่งท้องของเราเมื่อมันหิวและบ่สามารถที่จะเดินต่อไปได้กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะกองทัพที่เป็นตำรวจเป็นทหารที่ไปป้องกันประเทศถ้าบ่มีเงินกองทุนมีอาหารสนับสนุนไปบ่ฮอดญาติโยมกองทัพต้องเดินด้วยท้องญาติโยมกับเมืองกันเขาจะเหตุงานทำการทำงานจะต้องมีอาหารเป็นกำลังที่จะต่อสู้ดำเนินชีวิตถ้าเกิดความหิวความโหยหาขึ้นมาแล้วก็บ่สามารถที่จะทำได้วันนี้หลวงพ่อก็จะเอาเรื่องของโภชนะทานกถาว่าด้วยการถวายอาหารทานอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะญาติโยมนะโภชนะสูตรโภชนะสูตรสุมหาวรรคปฐมวรรณศาสตร์อังปัญจกถาพระไตรปิฎกเล่มที่22หน้าที่37พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสว่าอายุโทภรโททีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสะมาตาเมทวีสุขังโสอธิคัจฉติซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าปราชญ์ผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุให้พละย่อมได้พละให้วรรณะย่อมได้วรรณะให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณให้สุขะย่อมได้สุขะคือความสุขนี่อย่าปราชญ์นะปราชญ์ผู้มีปัญญาท่านผู้รู้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานในปราชญ์นะญาติโยมท่านก็แปลว่าอายุโทภรโททีโลปราชญ์ผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุคนเฮาเนี่ยถ้าเฮาช่วยเหลือเฟื่อฟายอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่บุคคลอื่นให้อายุแก่ไปต่อไปเติมอย่างเฮาได้ช่วยเหลือผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมผู้ไข้เจ็บป่วยติดเตียงเนี่ยเฮามีหยังไปแบ่งปันให้เฮาฮืออายุแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเฮาก็ได้อายุยืนญาติโยมนะอายุโทภรโททีโรปราชญ์ผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุวันนะโทปฏิภาณโทให้พละย่อมได้พละให้พละฮือกำลังญาติโยมกำลังเปิ้นมีกินมีตานมีงานไปช่วยยกเต็นยกหยังช่วยทำสำรับกับเขายกจากที่หนังมีรถมีหยังก็ไปช่วยเปิ้นคนนั่นคนนี้เรียกว่าให้พละให้กำลังเนี่ยก็ย่อมได้กำลังเอาก็ได้กำลังตัวต่อไปสุขัสสะมาตาเมทวีให้วันนะย่อมได้วันเนี้ยให้วันนะย่อมได้วันนะโทปฏิภาณโทให้วันนะย่อมได้วันนะให้พละย่อมได้พละสุขัสสะมาตาเมทวีให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณให้สุขย่อมได้สุขให้ปฏิภาณให้ความรู้แนะนำพร่ำสอนให้ความรู้แจกหนังสือหนังหาธรรมะพิมพ์หนังสือหนังหาแจกให้ความรู้ให้ปฏิภาณความรู้แตกฉานต่างๆก็ได้ปฏิภาณตอบให้สุขะย่อมได้สุขะให้ความสุขย่อมได้ความสุขญาติโยมนะความสุขนี่ทุกคนต้องการและปรารถนากันเฮามีความสุขมงอีเปิ้นทุกเรื่องเฮาญาติโยมทุกเรื่องเฮาจะแยะอย่างไรปั่นความสุขที่เฮามีอยู่เนี่ยแก่คนอื่นให้ความสุขย่อมได้ความสุขญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเฮาก็ลองไปดูสารคดีที่เปิ้นทุกข์เปิ้นยากเป็นคนอยู่ที่แอฟริกาเนี่ยคนผิวดำญาติโยมอยู่ถิ่นทันดานแห้งแล้งฟ้าฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลโมแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงหยังเลี้ยงกะสัตว์ที่เป็นต่อชีวิตเขา
เขาก็เอาเลือดรัวเยือดอย่างมากินเป็นคนดำสูงญาติโยมแต่ลูกกำเนิดเกิดมาเนี่ยบรรทุกสุขลักษณะนิสัยสุขพระอนามัยต่างๆญาติโยมพร้อมกระย่องกระแย่งเพราะขาดสารอาหารนะเพิ่งก็มีการบริจาคเป็นนมผงนมเปรี้ยวนมอย่างเฮาให้ไปเตอะญาติโยมบ่จำเป็นจะต้องว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์ในโลกเนี่ยเป็นญาติเดียวกันหมดมีสภาพเหมือนกันเป็นญาติที่เกิดมาแล้วแก่เจ็บตายเหมือนกันญาติโยมจะไปถือว่าคนชาตินั้นชาตินี้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่คนที่เกิดร่วมต้องกันมาก็ถือว่าเป็นญาติทางธรรมญาติทางชีวิตญาติทางมนุษย์โลกญาติโยมช่วยเหลือเฟื้อฟ้าอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันเนี่ยให้ความสุขย่อมได้ความสุขอันนี้เป็นเรื่องของโภชนทานกถาว่าด้วยการให้ทานอาหารนี้เป็นหลักนะญาติโยมเป็นหลักเพราะฉะนั้นอาหารที่ว่าเป็นหลักนี่เวลาเอาไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปตรวจไข้ไปเจ็บนั่นเจ็บนี้เปิ้นจะถามว่ากินข้าวได้ก่อเนี่ยประโยคแรกญาติโยมเปิ้นกินข้าวได้ก่อถ้ากินข้าวได้โอเคเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นยาสำคัญประเสริฐที่สุดละอาหารเนี่ยข้าวเนี่ยกินข้าวได้ก่อเนี่ยถ้ากินข้าวได้มาเป็นยังบ่ตายถ้ากินข้าวบ่ได้3 วัน 7 วันเนี่ยเปิ้นก็ลำบากอยู่เปิ้นก็จะต้องหาน้ำน้ำเกลือเติมยาเข้าไปที่มีสารวิตามินเข้าไปยาวิตามินเข้าไปเพื่อไปทดแทนอาหารที่กินเข้าเพราะฉะนั้นอาหารที่เฮากินลงไปนะมันเป็นยาญาติโยมนะเป็นยาวันนั้นไปฉันอาหารป่าแม่แจ่มญาติโยมที่บ้านโยมเพ็ญศรีเปิ้นทำสำรับกับเข้ามาเปิ้นว่าอาหารป่าหลวงพ่อเป็นผักไม้ไส้เขือเป็นน้ำพริกต่อ เป็นอันอย่างหลายๆอย่างเป็นผักต้มผักอย่างนี้อาหารป่านี่ญาติชมอาหารป่าเป็นอาหารที่บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อที่เฮาบริโภคลงไปถ้าเอาไปกินจิ้นกินเนื้อเฟยกินยาเสพติดกินเหล้ากินสุรายาเมาแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยมันเป็นพิษทั้งนั้นเป็นพิษที่ไปฉโลมไปไม่จิตไม่ใจไม่ต้องไม่ใส่กระเพาะเอาจะวากจะมีแผลเพราะกินเหล้าเข้าไปเนี่ยกินสุราเข้าไปเหล้าสุราบะเดียวนี้ทำเองกันเองต้มเองแต่ไปขออนุญาตจากทางการขออนุญาตทางการได้ดีกรีบอกว่ากันญาติโยมดีกรีเหล้าเนี่ยเอาหญ้าคาไปจิเหล้าถึงวันเอาไปไฟไปเผาดิบุบปุ๊บโตมันเกินกว่าแอลกอฮอล์นะนี่ญาติโยมอันเนี้ยอันตรายไปเผาปอดเผาไส้ไปเผาลำคอปากโห่ห้าไปเผาเนื้อเผาหนังบ่มีผิวพรรณวรรณะญาติโยมนั้นเผาเนื้อเผาหนังมันเป็นสิ่งที่เผาผลาญร่างกายเรานี่ฝากไว้เลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายพระพุทธเจ้าได้เขาได้พิจารณาอาหารเรียกว่าอาหารที่จะเป็นโภชนาการต่อร่างกายปัจเจเวกคือพิจารณาเหตุก่อนจึงบริโภคต้องไปรับอาหารอย่างเปิ้นทำสำรับอาหารกับข้าวบุฟเฟ่ญาติโยมคำว่าบุฟเฟ่นี่ไม่หลายอย่างเปิ้นทำใส่จานใส่กระมังใส่อย่างภาชนะไว้เขาก็เอาจ้อนเป่าเอาถ้วยเป่าจ้อนไปตักเข้าก่อนเข้านี่เป็นหลักนะเข้านี่เป็นหลักแล้วก็พิจารณาอาหารเนี่ยอันใดที่มันถูกธาตุถูกตัวเขาบ่มึงเป็นพิษเป็นภัยเขาก็เอาอันนั้นเอาน้อยหนึ่งญาติโยมจะไปเอานักเพื่อคนตั้งหลังตัวเวลาไปตักอาหารเนี่ยบางทีตาเขาไปสัมผัสอาหารอันนี้มันน่าจะล้ำอร่อยตรงโต๊ะไปตักเอาหมดคนตั้งหลังหมดไม่ได้กินสักกรรมนี่ญาติโยมนะอย่างเขาไปสังเกตสังกาเพิ่นมีโรงทานที่ไหนก็ตามเลยญาติโยม
อาตมาก็ไปนั่งสังเกตมันไม่ใช่เอาเฉพาะปอกินนะใส่ถุงใส่หยังห่อเพิ่นว่าเจ๊ห่อไปตัว อัดโทห่อใส่รถมันบางทีก็คิ้วบ่แปะพระพุทธเจ้าสอนว่าฮือโภชเนมัตตัญญูตารู้จักประมาณในการบริโภคการกินอาหารจะไปชันนักจะไปกินนักจะไปกินน้อยอดหิวหิวโชยต่อร่างกายคือกินแต่พอดีบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนี่ก็เรื่องโภชนานะกถาว่าด้วยการบริโภคอาหารถวายอาหารเอาไปถวายอาหารแก่สังฆพระสงฆ์ก็ฮือพระเจ้าประสงค์ได้ฉันได้บริโภคก็เลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์อาจจะเกิดมาจากธรรมชาติหน้าฤดูกาลญาติโยมหน้าฤดูกาลไปถวายแล้วเขาก็จะได้บุญได้กุศลคนเขาจะอยู่ด้วยอาหารเวลาจะฉันอาหารกินอาหารเปิ้นจึงปฏิเวทก่อนปาติสังขายโยนิโสปินทะปาตังปฏิเสวาเนี่ยอาหารที่บิณฑบาตมาแล้วบริโภคแต่พอดีจะไปกินเกินจะไปบริโภคเกินได้มาแล้วอย่างอาหารบิณฑบาตอาตมาภาพก็บอกคือพระฮือเนนที่ญาติโยมใส่บาตรนะเป็นของที่มีค่าทั้งนั้นญาติโยมคิดเป็นสตุ้งสตางค์ได้มาแล้วจะไปกินขว้างโบะขว้างบะบางทียังเต็มบาตรอยู่เอาไปทิ้งเนี่ยทิ้งมาก็กินบ่ได้ก็กินบ่ได้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายคนอื่นที่เปิ้นวัดอยู่ว่าก็แบ่งปันอาหารเพื่อความสุขให้แก่บุคคลอื่นอย่าไปบริโภคเฉพาะผู้เดียวนะญาติโยมนะแบ่งกันกินกันใจนี่ขอฝากไว้เอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปสั่งทางส่องต่างหมดเวลาหมดก็ต้องอำลาพาจากญาติโยมท่านสาธุชนพรุ่งนี้ก็เจอกันให้ใหม่นะตอนเจ้า7 โมงเกินถึง8 โมงรายการธรรมะประทีปส่องต่างต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโขมีพุทโธเป็นที่นำทางกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในถิ่นเนื้อล้านนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาใฝ่หาธรรมะน้อมนำโยมพ่ออุ่นแม่ปอมาหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาส
อุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟืองเทธรรมปทักกถาหยิบยกอุปมาเมตตาชื่นชีวาญาติโยมผู้ฟังร้องครั้งญาติโยมศรัทธาหลวงพ่อแก้วได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสุจิตานุรักษ์นามผู้พิทักษ์รักษาจิตด้วยความดี แห่งนี้เป็นพระนักปกครองพรหมวิหารธรรมน้อมนำเป็นหลักยึดมาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานำฉายาเรื่องลือเรื่องรองล้ำวิไลชวนให้ไปหาทุ่งเขาเนาไพรหากใครได้มาม่วนใจนักหนาได้มาแอวเมืองฟ้าช่วงเย็นช่ำล้ำเที่ยวทำตักเต่าแดนเก่าโบราณเรียบล้อลำธารเที่ยวดอยอ่างขางเขื่อนน้ำแม่นางเยี่ยมชาวบ้านยางป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนาป่าสวยน้ำใสเสกสรรปันมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องเปล่าชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครยืนสักครั้งก็คงอยากแพ้ลืมลงเมืองฟ้าฝังใจสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปันมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่
มาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฟางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงอยากแพ้ลืมลงเมืองฟ้าฝังใจธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์มีหนุ่มสาวแต่งงานกัน แล้วมีพยานรักเป็นผู้ชาย ทั้งสองต่างให้ความรักพากันฟูมฟักอย่างลูกในไส้พอให้คนโตได้2 ขวบกว่าฝ่ายภรรยาก็คลอดลูกใหม่เป็นลูกชายคนที่2เป็นน้องของลูกคนใหญ่เลยหันมาดูแลแต่ลูกคนเล็กเพราะเห็นว่าเป็นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรไอ้พี่ชายก็เลยนึกอิจฉาริษยาไอ้น้องชายมันริษยาอย่างรุนแรงเพราะน้องมาแย่งความรักจึงคิดจะกำจัดน้องซะพ่อคงจะหันมารักใคร่เลยแอบเอายาพิษทาหัวนมแม่ดูดแล้วตายแน่และไอ้น้องชาย ทาแล้วก็หลับไหลสบายอุราพอตื่นเช้ามาคุณพ่อตายขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์สวัยเทพบุญเหมือนเดิมล่วงหน้ามา1 วันและเรื่อง
ที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องการบำรุงมารดาบิดา เป็นมงคลที่11ในมงคล38ที่ได้นำเสนอมาโดยตลอดตั้งแต่มงคลที่1มาจนถึงมงคลที่10ผ่านไป ก็เริ่มตั้งแต่การไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิตการบูชาคนที่ควรบูชาใน1 2 3แล้วก็ต่อมาการอยู่ในประเทศที่สมควรการได้กระทำบุญไว้ในปางก่อนเอาไปเอามาตัวเองก็ลืม มันสมองมันล้าแล้วตอนนี้อายุ70ความจริงควรจะได้พักผ่อนแล้วแต่ชีวิตหลังเกษียณอย่างว่าชีวิตหลังเกษียณนี่นะท่านนายพลนเรศจิตลักษณ์ว่าถ้าไม่ทำอะไรมันก็จะเป็นง่อย มันจะเป็นง่อยมันจะใช้งานอะไรไม่ได้นะถ้าไม่ทำอะไรเลยนี่นะชีวิตหลังเกษียณเนี่ยก็ต้องทำอะไรเล็กๆน้อยๆวัยชราวัยแก่มีหลายอย่างนะท่านนายพลนเรศจิตลักษณ์ว่าไว้หลายอย่างวัยหลังเกษียณมาเนี่ยอายุคนแก่เนี่ยนะมีมากมายนำเสนอไปมากแล้ว ก็เลยสมองมันเต็มแล้วมันล้าแล้วจะท่องจะบ่นอะไรจะอะไรเนี่ยมันจำก็จำไม่นานนะ2-3 ชั่วโมงก็ลืมแล้ว นี่มงคล38ว่ามาแล้ว10มงคลนี่จำได้ตัวเองยังจำได้ไม่หมดเลยแต่ว่ามันจะดีสำหรับคนหนุ่มคนสาวดีสำหรับวัยรุ่นสำหรับคนที่กำลังทำงานสมองดีอายุ20 30 40นี่นะ30 40 50นี่ยังจำได้ยังพอดีอยู่แต่60ขึ้นมาแล้วเนี่ยลำบากดังนั้นการปฏิบัติธรรมการทำความดีเนี่ยพระเถระดูเรื่องจุลการมหาการความคิดต่างกันเลยพี่ชายกับน้องชายนี่นะน้องชายบอกว่าเดี๋ยวตอนแก่ๆเดี๋ยวตอนนี้ต้องเสพกามต้องทำอะไรตามความชอบใจไปก่อนเท่าแก่แล้วจึงค่อยปฏิบัติธรรม จึงค่อยบวชห้ามพี่ชายนะห้ามพี่ชายไม่ให้บวช จุลการเลยนะพี่ชายมหาการก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งบอกว่ามันต้องทำตอนหนุ่มปฏิบัติธรรมหรือทำอะไรทำการทำงานทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องทำตอนหนุ่มตอนแก่มาแล้วร่างกายทรุดโทรมจะทำอะไรได้วะงั้นหูตาฝ้าฟางแล้วก็แข้งขาเจ็บป่วยเดี๋ยวก็นอนติดเตียง ทำอะไรไม่ได้ต้องทำตั้งแต่ตอนหนุ่มนี่นะว่าไงก็เลยบวชเนี่ยบวชแล้วได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ดังนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวตอนแก่ค่อยทำเดี๋ยวก็นอนติดเตียงแค่นั้นเนี่ยตอนแก่เนี่ยเดี๋ยวมันเขาว่าตอนท่านมหาการพูดถูกนะเพราะว่าเท่าแก่มาแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วสังขารไม่อำนวย
สมองก็เหนื่อยล้าแล้ว ปฏิบัติธรรมก็ก็ไม่สะดวกแข้งขาก็ไม่ค่อยดีนี่เวลานั่งต้องยกขาไปย่อนแข้งก็ย่อนแข้งนานๆก็ปวดอีกบวมอีกนี่เวลานั่งต้องยกขาขึ้นสูงอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเวลานอนต้องยกเท้าขึ้นสูงกว่าหัวสูงกว่าศีรษะในเวลานอนเดี๋ยวนี้ต้องใช้เตียงที่หมุนให้มันยกขึ้นนะต้องหัวนี่ลาบเนี่ยหัวนี่ลาบลงนี้แล้วเท้ายกขึ้นอย่างนี้ได้รับการแนะนำมาจากหมอนุ่นปีที่แล้วไปเยอรมันหมอนวดโยมมานวดฟรีไม่คิดเงินก็แนะนำว่าเวลานอนเนี่ยต้องยกเท้าให้สูงกว่าศีรษะเราเนี่ยนอนเนี่ยเท้าให้สูงกว่าก็ดีจริงนะมันก็เลยไม่ปวดไม่บวมสมัยก่อนนี่ลงเท้าเวลานอนเนี่ยก็นอนเรียบๆนี่นะนอนตรงไปไงทั้งหัวทั้งเท้าเสมอกันนี่มันลงเท้าตอนนี้เท้าไม่บวมเดินสบายเดินเหินสบายแต่ตอนลุกขึ้นใหม่ๆนะต้องเอาก้นขึ้นก่อนมือเท้าเอามือเท้าลงไปเอาก้นขึ้นก่อนเหมือนนางวิสาขาใครอยากจะดูนางวิสาขาคือนางวิสาขานี่หน้าตาหนุ่มกระชุ่มกระชวยเหมือนกับเด็กๆลูกหลานนะลูกหลานของนางวิสาขากับนางวิสาขานี่เหมือนกันเลยนางวิสาขานี่ก็มีบุญที่สร้างมาหน้าตาหนุ่มเหมือนกับเด็กๆหลานนะไม่ใช่ลูกนะหลานนะเวลาเดินไปนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นนางวิสาขาใครเป็นหลานหน้าตาหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวสวยงามเหมือนเด็กๆนางวิสาขาสังเกตได้ตอนไหนคือนางวิสาขาต้องดูตอนที่มันนั่งแล้วลุกขึ้นเด็กๆมันลุกขึ้นพรวดเลยใช่ไหมนางวิสาขาต้องเอาก้นขึ้นก่อนสังเกตดูคนที่เอาก้นขึ้นก่อนนั่นคือนางวิสาขาเขาว่านะมันเป็นเรื่องจริงเลยมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเวลาลุกขึ้นต้องเอาก้นขึ้นก่อนเนี่ยเอามือเท้าลงไปอย่างนี้เอามือเท้าลงไปเอาก้นขึ้นก่อนแล้วก็ลุกขึ้นเหมือนนางวิสาขาเนี่ยแต่นางวิสาขาเนี่ยอายุ120นะอายุ120ไอ้เรานี่ยังไม่ถึง80เลยเนี่ยแค่70เนี่ยโอ้ไปยิ่งกว่านางวิสาขาอีกอะเวลาเดินนี่งุกเงกลุกขึ้นเดินใหม่ๆนะเดินไปก็ดีแต่ลุกขึ้นใหม่ๆแล้วเดินเนี่ยโอ้หัวเข่าก็เจ็บหัวเข่านี่นะหัวเข่าก็เจ็บแข้งขานี่ก็เจ็บเพราะมันนั่งทับนานๆลุกขึ้นใหม่ๆนี่โอ้เจ็บตอนนี้ขอต้อนรับมาแล้วอาทิกัลยานะธรรมิกาหญิงผู้หญิงที่กัลยานะธรรมิกาถ้าผู้ชายนี่อาทิกัลยานะธรรมโมภาษาบาลีเป็นไวยากรณ์ไวยากรณ์ภาษาบาลีผู้มีธรรมอันงามในเบื้องต้นอุญโยมวาสนากันทวีกราบสาธุเจ้าค่ะนี่โมทนานึกว่าไม่มีใครแล้วนี่กำลังพูดให้เขียดฟังอยู่นี่ เขียดก็หยุดร้องเลย
พูดให้ผีฟังถึงว่าพูดให้ผีฟังนี่โยมวัสนาเข้ามาแล้วโอ้โมรณะสันกำแพงหมู่บ้านเอื้ออาทรใกล้วัดสันป่าแดงเดี๋ยวก่อนจะไปเยี่ยมสักวันเดี๋ยวก่อนจะเดินทางก่อนเดือนหน้าจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นทีนี้ไปจำพรรษาประเทศญี่ปุ่น1 ปีตอนเย็นนี้ท่านอาจารย์มหาสุนทรมาติดต่อมาจะให้ไปเยอรมันมาถามอยากจะให้ไปเฝ้าวัดที่เยอรมันแต่บังเอิญทางญี่ปุ่นขอมาก่อนทำหนังสือมาถึงหลวงพ่อก็อนุมัติแล้วทำหนังสือมาขอหลวงพ่อไปเฝ้าวัดที่ประเทศญี่ปุ่นลูกศิษย์นี่แหละไปสร้างวัดที่ญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณพรหมโพธิวงศ์ที่อินเดียให้ไปสร้างวัดที่อินเดียก็เลยตอนนี้ไปสร้างวัดอยู่ที่อินเดียที่ญี่ปุ่นไม่มีใครอยู่เฝ้าก็จะให้ไปเฝ้า1 ปีอยู่ไปเดือนหน้านี่หลวงพ่ออนุมัติแล้วอนุญาตแล้วตอบหนังสืออนุญาตให้ไปอยู่ญี่ปุ่นวันนี้ท่านอาจารย์มหาสุนทรเพิ่งกลับมาจากเยอรมันมีคนเฝ้าวัด ที่เยอรมันปีที่แล้วก็ไปอยู่มา6 เดือนปีก่อนนี่ปีที่แล้วเนี่ย2568ไปเฝ้าวัดอยู่ที่เยอรมัน6 เดือนแล้วก็ไปเฝ้าที่เอสโตเนียอีก6 เดือน 1 ปีตั้งแต่ปี67มาเลยนะ67 68ไปเฝ้าวัดนี่เป็นแผนกเฝ้าวัดโยมวัสนาหลวงพ่อเป็นแผนกเฝ้าวัดนี่ตอนนี้เขาขอไปเฝ้าวัดที่ญี่ปุ่นอีกคราวนี้1 ปีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับจากญี่ปุ่นปีหน้าปีหน้ากลับจากญี่ปุ่นจะไปเฝ้าวัดให้ที่เยอรมัน ปีที่แล้วไปเฝ้ามาแล้ว6 เดือนพนานไกรสอนนาคาตอนนี้ยังเป็นอาทิยังเป็นอาทิกัลยาณธรรมโมพนานไกรสอนนาคาปู่ฤาษีไกรสอนมาแล้วครับสาธุ ยังไม่นอนสาธุนี่ดีแล้วเป็นผู้ที่มีธรรมอันงามในเบื้องต้นได้แก่ศีลทั้ง2 ท่านเลยคุณโยมวัสนาก็ไม่มีศีลเป็นผู้ที่มีศีล เป็นคติในรายการของเรานี่ทุกรายการยึดศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักเพราะจะเป็นแนวทางปฏิบัติที่จะเข้าไปสู่เป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือพระนิพพานที่จะเข้าไปสู่นิพพานได้เนี่ยต้องแนวทางนี้ศีลสมาธิปัญญานี่แหละแต่ในมรรคมีองค์8 ประการวางศีลวางปัญญาขึ้นก่อนนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะความเห็นชอบความดำริชอบเป็นปัญญาเอาปัญญาขึ้นก่อนแล้วก็ศีลอยู่ตรงกลางสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวว่าวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเป็นศีลเป็นส่วนของศีลอยู่กลางในมรรคมีองค์8 ประการนะเราต้องดำเนินตามนี้แหละเราต้องดำเนินตามนี้แล้วก็สมาธิก็มีสัมมาวายาโมเพียรชอบสัมมาสติมีสติชอบสัมมาสมาธิชอบนี่แหละเป็นสุดท้าย6 7 8
3 4 5เป็นศีล 1 2เป็นปัญญา ปัญญาศีลสมาธิแต่หลักเดิมคือไตรสิกขาเนี่ยเราวางศีลก่อนศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเดียวกันคือมันจะวนกันเนี่ยอันไหนขึ้นก่อนก็ได้มันมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยนะอย่างการทำสมาธิก็มีความสำคัญจะทำให้เกิดปัญญาเนี่ยเรื่องมันเนี่ยในศีลก็มีความสำคัญถ้าศีลดีศีลสะอาดบริสุทธิ์ก็จะทำให้เกิดสมาธิไวและสมาธิก็ทำให้เกิดปัญญาเนี่ยเห็นไหมแต่ในมรรค8ประการเนี่ยเอาปัญญาขึ้นก่อนก็เพราะว่ามันจะทำให้ศีลทำให้สมาธิเนี่ยไม่ผิดศีลจะถูกต้องสมาธิจะถูกต้องศีลจะดีสมาธิจะดีเพราะปัญญาดีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางขึ้นก่อนเพราะนั้นในมรรคมีองค์8ประการจึงเอาปัญญาขึ้นก่อนสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมีความเห็นชอบมีความดำริชอบเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นอริยสัจสี่ดำริชอบคือดำริออกจากกามดำริออกจากกามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนชอบส่วนดีคือปัญญาแสงสว่างเนี่ยเอานำขึ้นมาก่อนเวลาปฏิบัติธรรมจริงๆนี่นะของแนวทางมรรคมีองค์8ประการเนี่ยในการที่จะเขาเรียกว่านิโรธคามินีปฏิปทานำไปสู่การดับทุกข์นี่ปัญญาขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นหลักการของเราปนานไกรสอน นี่เราเรียนกันมาตั้งแต่นักธรรมตรีนะตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะ ศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นหลักสำคัญวันนั้นไกรสอนก็รู้ดีเป็นพระมากับเป็นนักบิน เป็นนักบิน ทบาท เดี๋ยวนี้เป็นผู้จารท่านวัดเจียงยืนเป็นมคณายกวัดเจียงยืนเดี๋ยวนี้วันนั้นไกรสอนนักจัดรายการวิทยุที่วัดฝายหินด้วย FC ตัวจริงของรายการแล้วก็เป็นดีเจจัดรายการวิทยุสุดยอด อันนี้เป็นอาทิกัลยาณธรรมโมมัวโอเอวิหารลายเดี๋ยวจะไม่ได้สักมงคลเลยเนี่ย เมื่อวานนี้ได้2มงคลมงคลที่9กับมงคลที่10มงคลที่9ก็คือวินัยที่ศึกษามาดีวินัยศึกษาวินัยโยจักสุสิกขิโตคือวินัยที่ศึกษามาดีแล้วก็วาจาสุภาษิตว่าสุภาษิตาจะยาวาจาวาจาที่เป็นสุภาษิตอย่างนี้เมื่อวานนี้ได้2มงคลวันนี้คงจริงว่าจะเอาสัก2ดูน่าจะไม่ถึงใช่ไหม เอาสัก1มงคลที่11ปนานไกรสอนมาตาปิตุอุปัฏฐานังการบำรุงมารดาบิดามาตาปิตุอุปัฏฐานังการบำรุงมารดาบิดานะเป็นมงคลที่11มงคลที่12การสงเคราะห์บุตรมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทาระสังฆโหการสงเคราะห์บุตรเสร็จแล้วอันที่13จะเป็นการสงเคราะห์พัญญาปุตตะทาระสังฆโหอยู่ด้วยกันนี่เลยทาระก็คือพัญญาปุตตะคือบุตร
ปุตตทาระสังฆโหเป็น12กับ13แล้วนี่การสงเคราะห์บุตรและภรรยาปุตตทาระสังฆโหเสร็จแล้ว14จะเป็นการงานที่ไม่อากูลอนากุลาจกรรมันตาในคาถานี้คาถาที่6คาถาที่6นี่จะมีการบำรุงมารดาบิดาการสงเคราะห์บุตรแล้วก็การสงเคราะห์ภรรยาและมี4นะเนี่ยและการงานที่ไม่อากูลอนากุลาจกรรมันตาในมงคล11 12 13 14อยู่ในคาถาที่6นี้คราวนี้เอามาการบำรุงมารดาบิดาก่อนการบำรุงมารดาบิดานี่ถือว่ากตัญญูกตเวทิตาธรรมนะการบำรุงมารดาบิดานี่คือการกตัญญูกตเวทีการรู้บุญคุณของผู้ที่มีพระคุณต่อเราแล้วก็ตอบแทนกตเวทีการตอบแทนนี่สุดยอดนางมหาประชาบดีโคตมีแม่เลี้ยงของพระพุทธเจ้าได้บวชเป็นภิกษุณีก็เพราะเรื่องนี้เนี่ย นโยบายตากันคิดกับพระอานนท์บอกจะทำยังไงให้พระพุทธเจ้ายอมรับภิกษุณีและบวชให้ตัวเองบวชภิกษุณีแล้วก็บวชภิกษุณีทั้งหลายเรานักสากิยานีทั้งหลายพากันเดินเท้าเปล่าจากเมืองกุสินารามาไวสาลีเนี่ยมาวางแผนกันกับพระอานนท์ไม่กล้าเข้าไปหาพระพุทธเจ้าให้พระอานนท์เป็นสื่อกลางเหมือนกับสหรัฐกับอิหร่านจะขึ้นโต๊ะเจรจากันนี่นะไม่กล้าสู้หน้ากันนะให้ปากีสถานเป็นตัวกลางเวลานั่งประชุมอยู่คนละห้องปากีสถานเป็นตัวกลางมาฟังข้างนี้ห้องนี้เสร็จแล้วก็นำไอ้ที่ข้างนี้พูดเนี่ยข้อเสนอเนี่ย14ข้อสักอิหร่านเสนอนี่นะ ไปพูดอีกห้องหนึ่งไปพูดให้กับฝ่ายอเมริกาพีทแฮกเซตเป็นต้นเนี่ยนะฟังอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นตัวกลางพระนางมหาประชาบดีโคตมีก็เอาพระอานนท์เป็นตัวกลางอานนท์เป็นคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าแล้วกลับมาปรึกษาหารือกันพระนางมหาประชาบดีโคตมีว่าจะทำยังไงให้ได้บวชเนี่ยให้ได้บวชเป็นภิกษุณีเนี่ยพระพุทธเจ้าปฏิเสธตั้งแต่อยู่กุสินารานู่นน่ะกุสิอยู่กบิลพัสนู่นน่ะในวัดนิโคธารามเข้าไปขอบวชพระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่ให้บวชอันตรายประชาบดีโคตมีอย่าบวชเลยอันตรายจะผู้หญิงจะไปอยู่นอนกลางดินกินกลางทรายเหมือนพระพุทธเจ้านี่เหมือนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้ชายเนี่ยมันผู้หญิงนี่มันละเอียดอ่อนอันตรายเดี๋ยวถูกข่มขืนเดี๋ยวถูกอันตรายมันไม่ได้มันไม่ให้บวชพระพุทธเจ้านี่แหละหนีจากกุสินารามาไวสาลีนี่นะทีนี้ก็มหาประชาลีก็มาปรึกษากับพระอานนท์ไปพูดเรื่องนี้นี่กตัญญูนี่พระพุทธเจ้าสอนให้คนกตัญญูในมงคล38เนี่ยไม่ใช่หรือว่างั้นนะทำไมพระพุทธเจ้าไม่มีกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะมหาประชาบดีเลี้ยงพระพุทธเจ้ามาตั้งที่ดินทั้งฝาหอยว่างั้นนะพระนานใกล้สอนคือเข้าใจพูดเนี่ยให้พระอานนท์ก็ไปพูดกับพระพุทธเจ้าเนี่ยพระนางมหาประชาบดีเนี่ยเลี้ยงพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่7 วันเนี่ย7 วันพระนางสิริมหามายาที่วงคตตายไปเนี่ยมหาประชาบดีก็เลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงมาตั้งแต่อายุ7 วันเนี่ยตั้งแต่เกิดมาได้7 วันเนี่ยตีนเท่าฝาหอยอย่างนั้นนะ
พุทธเจ้าเลยยอมเราต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเนี่ยนี่พวกนี้มันกตัญญูต่อผู้มีพระคุณว่างั้นนะเพราะนั้นการบำรุงต้องบำรุงมารดาบิดาในข้อเนี้ยมงคลที่11นี่นะพระนางมหาประชาบดีใช้ข้อนี้แหละให้พระอานนท์ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนคนให้กตัญญูกตเวทีไม่ใช่หรือว่างั้นนะทำไมไม่กตัญญูกตเวทีต่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นเลี้ยงพระพุทธองค์มาตั้งแต่กินเท่าฝาหอย30 นาทีกว่ามาแล้วเป็นมัชเชกัลยาณธรรมิกาเดี๋ยวถูกต้องธรรมิกาแม่จันสมน้อมกราบสาธุค่าวะนะเป็นผู้มีธรรมอันงามในท่ามกลางคือสมาธินี่แม่จันสมเป็นผู้มีความงามในผู้มีธรรมอันงามในท่ามกลางคือสมาธิหนึ่งแม่จันสมเนอะนี่จากเชียงใหม่แล้วนี่วันนี้เชียงใหม่หมดเลยเนี่ยเชียงใหม่หมดเลยสันกำแพงนี่อำเภอเมืองหนานไกรสอนวัดเชียงยืนนี่แล้วก็โยมแม่จันสมเชียงใหม่เหมือนกันแต่ใช่รายการก่อนหลวงพ่อสุทธิสงึมลำมาเป็นต้น เป็นต้นร่วมกับหลวงพ่อธรรมเสนาบดีวันนี้ยังไม่มาเดี๋ยวคงจะเป็นปริโยสานะกัลยาณธรรมโมหลวงพ่อสุทธิสงึมลำนะถ้าไม่เบื้องต้นก็ทำกลางถ้าไม่ทำกลางก็ที่สุดแล้วมาบำรุงมารดาบิดา เดี๋ยวจะไม่จบวันนี้นะจะได้สัก1 มงคลนี่นะนี่วิธีการบำรุงมารดาบิดาตามหลักพระพุทธศาสนาตามหลักพุทธศาสนาคือตามหลักทิศ6ทิศ6ในพระพุทธศาสนาบุตรพึงปฏิบัติต่อบิดามารดา5 ประการจำกันดีเพราะนั้นใครสอนนี่จำแม่นใครสอนนี่นะ มารดาบิดทิศ6เนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่นักธรรมตรีนะเพราะนั้นใครสอน1ท่านเลี้ยงเมามาเราจะเลี้ยงท่านตอบนี่อันที่1นี่นะแต่ว่าต้องขออภัยเพราะนั้นผู้พูดนี่มันสมองไม่ดีแล้วตอนนี้สมองเละเทะมันเต็มสมองมันเต็มมันไม่จำมันลืม อายุ70 ปีนี่นะ 70ย่างเข้า71แล้วดูแลเลี้ยงอาหารการกินความเป็นอยู่และความสบายนะแล้วที่ในหลักที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องการเลี้ยงมารดาบิดานี่คือการแนะนำให้มารดาบิดาเนี่ยมีศีลนะมีศีลมีสมาธิมีปัญญานี่แหละออกบวชได้ยิ่งดีว่างั้นนะเป็นการบำรุงมารดาบิดาเป็นการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่นะข้าวปลาอาหารไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่มันไม่เท่าไงมันไม่เท่าแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่มีศีลแนะนำให้เข้าวัดไปทำบุญสุนทานแนะนำให้เจริญเมตตาภาวนานี่การบำรุงมารดาบิดาขั้นสุดยอดสูงสุดเท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะที่ได้บวชนะเป็นพระเป็นเนนเนี่ยก็ไม่ต้องไปชักชวนนะพ่อแม่เห็นลูกเป็นพระเป็นเนนแล้วก็พากันเข้าวัดทำบุญสุนทาน เพราะว่าลูกไปบวชจะสังเกตได้ว่าบ้านใดครอบครัวใดมีลูกไปบวชนี่นะจะเป็นคนทำบุญสุนทานเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเพราะว่าอายชาวบ้านเขาลูกก็เป็นพระเป็นเนนเนี่ยลูกก็เป็นตุ๊เป็นพระแล้วตัวเองไปเที่ยวเกเรเกมาเลยเกเรกินเหล้ามักยานี่มันไม่ได้นะ
โอ้เดี๋ยวคนก็จะด่าจะว่าเอานะนี่ลูกยังไปบวชเป็นพระเป็นเนรแล้วตัวเองพ่อแม่ปฏิบัติไม่ดีผิดศีลผิดธรรมนี่นะนี่ในการเลี้ยงมารดาบิดานี่แค่ไปบวชนะบวชเป็นพระเป็นเนรนี่นะก็เป็นการเลี้ยงอย่างดีเลยนะเพราะว่าพ่อแม่จะได้เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมให้ทานเจริญภาวนาทำสมาธิกรรมฐานอันนี้เรื่องวันเพราะนั้นการเลี้ยงมารดาบิดาเนี่ยนอกจากข้าวปลาอาหารนอกจากเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่อยู่อาศัยให้พ่อแม่ดูแลก็เป็นการดีแต่ที่จะให้ดีที่สุดเนี่ยต้องชักชวนแนะนำให้พ่อแม่นี่มีศีลมีสมาธิมีปัญญานี่หลักการที่สำคัญ2ทำกิจของท่านช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านหรืองานที่ท่านรับผิดชอบโดยเฉพาะกิจการงานถ้าเป็นชาวไร่ชาวนานี่ทำไร่ไถนานะปลูกผักปลูกข้าวปลูกอะไรต่างๆแทนพ่อแทนแม่ถ้ามีเรื่องดูแบ่งเบาภาระสืบตระกูลทำกิจการงานของพ่อแม่บางทีเป็นพ่อค้าแม่ขายนี่นะร้านขายของอะไรต่างๆนี่นะก็ช่วยทำวันนี้ไปงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับไอเทพสุเทพศรีวงศ์เนี่ยที่ฟ้าห้ามเนี่ยแต่ว่าไปทำที่วัดพระนอนขอนม่วงวันนี้แล้วก็คุยกันมาโยมพัทราศรีวงศ์ลูกของลูกสาวของนี่นะก็เล่าสู่กันฟังโอ้ลูกหลานไม่อยู่บ้านไปทำงานที่อื่นไปงานการตอนนี้อยู่ที่บ้านคุยกับโยมป๋องขับรถมาส่งที่บ้านไม่ลูกหลานออกไปอยู่กันที่อื่นไปทำงานอื่นหมดไม่ทอดงานของพ่อของแม่ของปู่ของตาที่บ้าน ก็เป็นธรรมดา อาชีพใครอาชีพมันเรียนมายังไงชอบไปทางไหนก็ไปทำงานทางนั้นส่วนงานบ้านงานสืบตระกูลของพ่อแม่ของปู่ย่าตายายที่ทำมาสมัยโบราณนมนานนี่ก็มันไม่ถูกสเปคของตัวเองเห็นว่านั่นน่ะก็ไปทำอย่างอื่นอยู่ในบ้านนี่แหละแต่ว่าทำงานอย่างอื่นไม่ทำงานเหมือนคุณพ่อคุณแม่ทำมาคุณพ่อคุณแม่เป็นครูเป็นอาจารย์ก็แต่ว่าไม่ชอบทางด้านครูอาจารย์ไปทำงานอย่างอื่นแต่ก็มีหลายคนที่สืบทอด พ่อแม่เป็นพยาบาลก็ลูกก็ไปเรียนพยาบาลก็สืบงานของพ่อแม่เนี่ยเป็นพยาบาลเป็นครูพ่อแม่เป็นตำรวจพ่อเป็นตำรวจอย่างนี้นะก็ไปเรียนในร้อยในร้อยจปรเป็นตำรวจสืบทอดอาชีพเหมือนพ่ออย่างนี้นะก็มีอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะที่เป็นทหารก็ไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารแล้วออกมาก็โตขึ้นมาก็เป็นทหารแทนพ่อที่พ่อก็เป็นทหารเป็นนายพลนายพันก็สืบทอดอย่างนี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันพ่อแม่เป็นครูก็สืบทอดงานของพ่อแม่ที่เป็นครูนะก็รักษาวงตระกูลรักษาหน้าตาพ่อแม่สืบต่อได้อย่างนี้ก็มีที่ไม่ได้ก็มีเพราะว่าไม่ชอบพ่อแม่เป็นครูแล้วบางคนเห็นพ่อแม่ทุกข์ยากลำบากต้องไปสอนโรงเรียนต้องไปทำงานตั้งแต่เช้ายันค่
ที่โรงเรียนแล้วกลับมาบ้านเอางานโรงเรียนมาทำที่บ้านอีกอย่างนี้นะ บางคนเห็นแล้วโอ้พ่อแม่ทุกอย่างลำบากไม่เอาอาชีพครูเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ไปค้าขายหรือไม่ก็ไปเป็นข้าราชการเหมือนกันแต่ไปทางด้านอื่นที่มันงานเบากว่าคำว่าครูเนี่ยเป็นงานหนักมาจากคารุแปลว่าหนัก ก็เปลี่ยนไปอันนี้ก็ตามทัศนคติตามความชอบหรือตามบุญตามกรรมที่เคยสร้างมาเคยบำเพ็ญมาตัวเองไม่ได้สร้างบุญมาในเรื่องความเป็นครูเป็นอาจารย์เหมือนพ่อเหมือนแม่นะแล้วก็ทำไม่ได้ก็ไปตามคติของตัวเองเขาเรียกว่าบุญเก่าที่ทำมาอุเปกตะปุญญตา ก็ไปตามเรื่องเลยนะมาข้อที่สองข้อที่สามดำรงวงศกุลประพฤติตนเป็นคนดีไม่ทำตัวเสื่อมเสียเสียงของวงตระกูลอันนี้ก็ดีพ่อแม่ก็เป็นคนดีมาลูกก็เป็นคนดีต่อนี่นะนี่เรียกว่าดำรงวงศกุลมีชื่อเสียงมาโด่งดังมาในอดีตพ่อแม่แล้วตัวเองจะไปทำให้เสียไปติดคุกติดตารางทำให้พ่อแม่เสียชื่ออย่างนี้นั้นไม่ได้นี่ก็ดำรงวงตระกูลให้ดีพ่อแม่ทำมาอย่างไงพ่อแม่เป็นคนดีมาก็สืบทอดอย่างนี้นะสุดยอดข้อสี่ปฏิบัติตนให้เป็นผู้รับมรดกเตรียมตัวเป็นผู้สืบทอดมรดกทั้งทรัพย์สินและคุณความดีอย่างเหมาะสมนี่รับสืบทอดมรดกของคุณพ่อคุณแม่อย่างว่ามีไร่นาสาโทมีบ้านมีเรือนอะไรต่างๆก็รับไว้ไม่ให้เสียหายมีเงินมีทองอะไรพ่อแม่เก็บไว้ก็ดูแลต่อไม่ใช่ไปทันลุงให้หมดอย่างมันมีตัวอย่างใน ในธรรมบทมีในพุทธศาสนามีลูกก็พ่อแม่ก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมอบทรัพย์สมบัติให้8 โกฏเสร็จแล้วเป็นเศรษฐีมันแหละแต่ว่าไปกินเหล้าเมายาไปตามนักเลงสุราหมด8 โกฏคือ800 ล้านนะพ่อแม่มอบสมบัติไว้ให้เป็นเศรษฐีต่อเป็นคนยากจนเลยทีนี้เป็นขอทานเป็นขอทานเลยก็อะไรมันไม่ดำรงวงศกุลเงินพ่อแม่ทำให้แล้วก็ไม่รักษาเอาไปกินเหล้าเมายาให้นักเลงสุราถลุงถลายหมด ของตัวเอง8 โกฏนะแล้วของพันยาอีกนะพันยาก็เป็นลูกเศรษฐีเหมือนกันเนี่ยมาแต่งงานกันเอาเงินมา8 โกฏเหมือนกันนะ800 ล้านหมดของพันยาก็เอาขายหมดทั้งตัวเองทั้งพันยาก็เป็นขอทาน ไม่ได้เลือกไม่ได้สืบวงศกุลไม่ได้สืบทรัพย์รับมรดกทรัพย์สมบัติต่อไปข้อสุดท้ายนะทีนี้เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้อันนี้เป็นทักษิณานุปทานวันนี้ไปทำมาวันนี้ไปร่วมมาไปร่วมไปรับทานโยมแม่พัทราศรีวงศ์ที่วัดพระนอนขอนม่วงวันนี้ทำบุญอุทิศไปให้พ่อแม่ลูกหลานทั้งลูกด้วยสุเทพเป็นลูกอาจารย์โยมสุเทพเป็นลูกแล้วก็พ่อมหาทองคำ ศรีวงศ์แล้วก็แม่พันนีเป็นแม่อันนี้ก็ที่ส่วนกุศลไปให้เรามีหลายคน โยมพิษสมัยโยมพิษสมัยโยมพัทราศรีวงศ์โยมอะไรหลายคนทั้งลูกทั้งหลานวันนี้มารวมกันที่วัดพระนอนขอนม่วง
อุทิศล่วงลับไปแล้วให้อุทิศกุศลไปให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลและกรวดน้ำไปให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ นี่ทำทุกปีทำทุกปี จะถึงวันที่พ่อแม่ตายหรือลูกตายเนี่ยนะวันครบรอบหรือบางวันนี้เห็นว่าเป็นวันเกิดด้วยวันเกิดของสุเทพโยมเทพนี่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บ้านอยู่ฟ้าห้ามนี่แต่ว่าไปทำที่วัดพระนอนขอนม่วง รวมกันญาติตระกูลมารวมกันถวายพัฒหารพระเพลแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งวิธีการบำรุงมารดาบิดาตามหลักพระพุทธศาสนาข้อที่สองอานิสงส์ของการบำรุงมารดาบิดาผู้ที่เลี้ยงดูมารดาบิดาด้วยความกตัญญูย่อมได้รับผลบุญและอานิสงส์ดังนี้ 1. ทำให้เป็นคนมีความอดทนและมีเหตุมีผล 2. แคล้วคลาดจากภัยอันตรายในยามขับขัน 3. ได้รับความเมตตาและเทวดาคอยคุ้มครองรักษาและ 4. เป็นที่สรรเสริญของบัณฑิตและผู้คนรอบข้างนี่การบำรุงมารดาบิดาเป็นอันมีอานิสงส์อย่างนี้นี่อย่างข้อที่หนึ่งนี่ทำให้เป็นคนมีความอดทนและมีเหตุมีผลโอ้สุดยอดนะ 2. แคล้วคลาดจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นในยามขับขันบุญกุศลที่ได้ทำกับพ่อแม่การเลี้ยงมารดาบิดาเนี่ยจะเป็นอานิสงส์มาคุ้มครองดูแลลูกหลานเนี่ยที่เลี้ยงดูมารดาบิดาเนี่ยมีพระโพธิสัตว์สมัยเป็นพระโพธิสัตว์นะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงมารดาบิดาพอเข้าไปป่าโดนยักษ์ไปเจอผีเสื้อน้ำเลยยักษ์จะกินเลยก็เลยบอกยักษ์นะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมารดาบิดายักษ์ไม่กินเลยรอดชีวิตได้รอดโดยอานิสงส์ของการที่เลี้ยงมารดาบิดาเนี่ยนะเป็นเรื่องจริงไงนี่นะได้มักพอดแคล้วจากภัยอันตรายได้รับความเมตตาและเทวดาคอยคุ้มครองรักษานี่ในลักษณะเดียวกันเป็นที่สรรเสริญของบัณฑิตและผู้คนรอบข้างใครเป็นผู้ที่เลี้ยงมารดาบิดานี่นะคนอื่นได้เห็นก็ดีอกดีใจยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดีมีกตัญญูกตเวทิตาธรรมนี่เป็นอานิสงส์ 3. การแสดงความเคารพและการขอขมาข้อที่ 3. นอกจากการดูแลในชีวิตประจำวันแล้วการกราบไหว้และขอขมาลาโทษในสิ่งที่อาจเคยล่วงเกินทั้งกายวาจาใจถือเป็นการเสริมสิริมงคลอย่างยิ่งสามารถสวดมนต์บูชาพระคุณท่านด้วยคาถาบูชาพ่อแม่ก็ไม่อยากตั้งนะโม3 จบเสร็จแล้วก็กล่าวคำบูชาว่าไมหังมาตาปิตูนังวะปาเทสุวันทามิสาธรังแล้วก็กราบไป1 ครั้งนี่บอกว่ามารดาบิดาการเลี้ยงมารดาบิดาของข้าพเจ้านี่ข้าพเจ้าไหว้เท้าทั้ง 2ของมารดาบิดาของพ่อของแม่การแทนคุณทดแทนคุณแล้วก็ขอขมาลาโทษที่
จะได้ทำล่วงเกินทำความผิดในมารดาบิดาทำความผิดในมารดาบิดาแล้วนี่ก็เป็นการขอขมา กล่าวคาถาบูชาพ่อแม่โอ้นี่ไปท่องไว้นะนี่นะไมหังมาตาปิตูนังวะปาเทสุวันทามิสาทลังปาเทสุวันเทสุวันทามิสาทลังแล้วก็กราบแล้วก็ไหว้หลังจากที่ตั้งนะโมสามจบเราว่านี่ทุกวันตามโอกาสตามเวลาที่จะมีอาจจะไปตอนกลางคืนก่อนเข้านอนกราบไหว้บูชาพ่อแม่ไมหังมาตาปิตูนังวะปาเทสุวันทามิสาทลังนี่อันนี้ก็ฝากไว้ในค่ำคืนวันนี้หมดเวลา วันนี้นะ3 อย่าง1นี่ก็วิธีการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา5 อย่างดังที่กล่าวมานะเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบรับทำกิจของท่านทำวงดำรงวงศกุลปฏิบัติตนให้เป็นผู้รับมรดกแล้วก็เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศไปให้อานิสงส์4 อย่าง 1ทำให้เป็นคนมีความอดทนมีผล2แคล้วคลาดจากภัยอันตรายในยามคับขัน3ได้รับการบำเพ็ญตาเทวดาคุ้มครอง4เป็นที่สรรเสริญของบัณฑิตและคนผู้รู้รอบข้างทั้งหลาย3การแสดงความเคารพและขอขมานี่สำคัญนะหรือปฏิบัติกล่าวคำขอขมาตั้งนะโม3จบไมหังมาตาปิตูนังวะปาเทสุวันทามิสาทลังเอาแล้ววันนี้เรื่องการดูแลบำรุงมารดาบิดามงคลที่11นะมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตัมมัง โยมจันสมก็เป็นท่านสุดท้ายเข้าสู่เส้นชัยของรายการในวันนี้เป็นปริโยสานกัญญาณธรรมิกาด้วยเป็นผู้ที่มีธรรมอันงามในที่สุดคือปัญญามีปัญญาศีลสมาธิปัญญาและโมทนาเป็นอย่างยิ่งในวันนี้หมดเวลาแล้วมาดูข้อคิดท้ายรายการดูข้อคิดท้ายรายการวันนี้ได้จากผู้ใดหนอแลน้าโย่งน้าโหน่งน้าพวง แลตัดนี่แลลำตัดของภาคกลางมีชื่อเสียงโด่งดังนะน้าโย่งน้าโหน่งน้าพวงนี่นะ3 คนนี่นะ วันนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการบำรุงมารดาบิดาก็เลยเอาเรื่องเนี่ยการดูแลลูกนะทั้งลูกดูแลพ่อแม่แต่ว่าไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ดูแลบิดสุดท้ายพ่อตายนะมาดูลำตัดเขาเรียกแม่ตัด3น้าโย่งน้าโหน่งน้าพวง บอกว่ามีหนุ่มสาวแต่งงานกันแล้วมีพยานรักเป็นผู้ชายอย่างนั้นมีลูกเป็นผู้ชายทั้ง2ต่างให้ความรักพากันฟูมฟักดังอย่างลูกในไส้นี่มีการพูดเล่นมีการฟูมฟักอย่างกับลูกในอย่างกับหินในไข่อย่างนั้น อย่างกับหินในไข่ก็จริงก็ได้ไข่ในหินนั่นไข่ในหินยังหินในไข่อย่างนั้นมีการฟูมฟักอย่างลูกในไส้
พอลูกคนโตได้2 ขวบกว่าฝ่ายภรรยาก็คลอดลูกใหม่เป็นลูกชายคนที่2เป็นน้องของลูกคนใหญ่อันนี้เป็นกรอนลงสระไอนะขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระไอนี่ อะไรนะอะไรมีด้วยว่าขึ้นต้นเป็นบ้องกัญชานะขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระอาอย่างนี้นะแต่มันจะมีอีกว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แต่พอลงท้ายเป็นบ้องกัญชาอันนี้เขาเรียกว่ากลอนดอกสร้อยอันนี้เขาเรียกใช้กลอนดอกสร้อยมาแลตัดขึ้นต้นเนี่ยอะไรก็ได้แต่ลงท้ายต้องเหมือนกันหมดอันนี้ใช้สระไอเป็นสระไอเป็นสระอายเนี่ยนะแต่คำลงท้ายต้องเป็นสระไอสระอาถ้าสระอาก็อาตลอดไอก็ไอตลอดเลยหันมาดูแลแต่ลูกคนเล็กเพราะเห็นว่าเป็นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรนี่นะไอพี่ชายก็เลยนึกอิจฉาลิษยาไอ้น้องชายลงสระไอหมดลงสระไอสระไอมันลิษยาอย่างรุนแรงเพราะน้องมาแย่งความรักไปพ่อแม่ก็เป็นลูกคนเล็กหมดไอ้ลูกคนโตก็ว่าเวสิพ่อแม่ไม่โอ้แล้วไปโอ้ลูกคนเล็กก็เลยเกิดความลิษยาขึ้นมามันลิษยาอย่างรุนแรงเพราะน้องมาแย่งความรักไปจึงคิดจะกำจัดน้องซะพ่อคงจะหันมารักใคร่ว่างั้นนะ เลยแอบเอายาพิษทานมทาหัวนมแม่เอายาพิษไปทาหัวนมแม่ไว้ตอนกลางคืนดูดแล้วตายแน่และไอ้น้องชายว่างั้นนะน่าห่วงว่าเลยแอบเอายาพิษทาหัวนมแม่ดูดแล้วตายแน่แหละไอ้น้องชายทาแล้วหลับไหลสบายอุราทาแล้วก็เป็นนอนหลับสบายพอตื่นขึ้นมาคุณพ่อตายปรากฏว่าคุณพ่อตายไม่รู้เป็นเรื่องอะไรน้องไม่ตายน้องชายไม่ตายนี่ก็เป็นเรื่องของลำตัดอะไรตลกแทนที่จะบำรุงมารดาบิดาไม่บำรุงแต่เกิดความมันเป็นเพราะความริษยาเป็นความอิจฉาริษยาเพราะว่าพ่อแม่ไปรักน้องที่เกิดมาเนี่ยก็พาไปไปดูแลเพราะว่ามันยังเล็กอยู่นี่นะมันไม่ได้สนใจลูกคนโตที่เป็นลูกคนโตที่เป็นผู้ชาย อันนี้ก็โมทนาขอบคุณน้าโย่งน้าหนงน้าพวงให้ข้อคิดท้ายรายการในวันนี้ว่าเรื่องของวันนี้บำรุงมารดาบิดานี่ก็จะต้องตรงกันข้ามให้ข้อคิดว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูกต้องรักลูกเสมอกันอย่าเป็นรักคนโน้นรักคนนี้มากคนนี้น้อยก็จะลูกจะเกิดความริษยาเกิดความไม่พอใจน้อยเนื้อต่ำใจอย่างนั้นนะน้อยเนื้อต่ำใจอันนี้จะเลี้ยงมารดาบิดาไม่เลี้ยงไงทีนี้เอายาพิษไปใส่หัวนมแม่คิดจะฆ่าน้องชายให้น้องชายกินดื่มยาพิษแล้วจะได้ตายก็เป็นเรื่องตลกกันไปนะ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแหลกตัดวันนี้ขอนำอะไรเนี่ยรายการอะไรเนี่ยขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกลากวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพละทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพรขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้คุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิดคุณของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นโปรดได้มาอภิบาลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติตลอดถึงพระสงฆ์พระเจ้าที่เคารพที่นับถือและข้าราชการทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นราบและที่ปกป้องประเทศชาติต่ำชายแดนพ่อกาพาณิชย์คนขับรถขับลาคนหับจ้างใจแรงงานและตลอดถึงนายแพทย์พยาบาลท่านผู้รับฟังรายการเวลานี้ทุกท่านขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้มาปกรักษาให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขกายสุขใจเป็นการกู้หัวตัวคนตลอดกาลนานก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ขอเชิญชวนมวลท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ไหว้พระเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับการกับงานการประกอบอาชีพการขับรถขับลาต่อไปว่าพร้อมกันเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตะมังมาแล้วเนอะอันอย่างมาเสียงก้องเสียงกลองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดมาถึงในครัวมาถึงในรถในลากูตี้ที่มีคนเปิดวิทยุรับฟังเสียงมาทุกชอกทุกมุมมาเพื่อให้ความเป็นสิริมงคลบังเกิดมีกับผู้ฟังได้ยก
พุทธภาษิตเบื้องต้นนั้นไว้ว่า กาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐเวลานี้เป็นเวลาที่ตามการตามเวลาคนเฮายังบ่ออกไปเนี่ยเวียกเนี่ยกะเตื้อยังกำลังจะหุงข้าวทำอาหารเพื่อเลี้ยงชีวิตอินทรีย์ออกบ้านไปไหนบ่ได้เตื้อเป็นเวลาเหมาะสมแล้วที่ตั้นทั้งหลายเปิดวิทยุของภัยของมันและเสียงตามสายภายในหมู่บ้านเป็นสถานีวิทยุของพระพุทธศาสนาภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพบรสิทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพเปิ้นเป็นฝ่ายเผยแพร่น้ำธรรมคำสอนเป็นพระสงฆ์ที่มองการไกลบ่มองการใกล้นอกจากเป็นนักเผยแพร่แล้วยังฟื้นฟูวัดต่างๆในเทศบาลจังหวัดเชียงใหม่คือฟื้นขึ้นมาเป็นวัดอย่างเก่าอย่างเดิมคือพุทธบริษัททั้งหลายได้ไปทำบุญทำทานเพราะว่าสถานที่นั้นได้มักหม่มมานานแล้วไผ่บ่คิดไผ่บ่กึดขึ้นมาพระเดชพระคุณท่านเจ้าเป็นคนกึดขึ้นมาเช่นวัดโลกโมลีวัดเจ็ดลินวัดอินทเขนวัดยางกวงและวัดเจดีย์ป่องตลอดถึงดอยสัปปัญญูดอยพระธาตุศพฝางจังหวัดแม่อายเป็นต้นนอกจากนั้นยังพัฒนาวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพแต่ก่อนนั้นขึ้นลิฟต์มีอันตรายสลิงปุดไปหลายครั้งเวลานี้สะดวกสบายมากทั้งคนธรรมดาและคนพิการขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพขึ้นลิฟต์ขึ้น3 นาทีลง3 นาทีพัฒนาให้คนไปกราบไหว้นมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพในวันวิสาขบูชาโดยปกเป่าก้าวเตินพระสงฆ์พระเจ้าทวดจังหวัดปกก้าวเป่าเตินคือข้าราชการบ้านเมืองร้านค้าบริษัทต่างๆช่วยไปบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพความคิดของท่านเจ้าคุณนี้คิดการไกลเพราะฉะนั้นที่เราได้ฟังเวลานี้เป็นเสียงจากความตั้งใจจะเผยแพร่น้ำธรรมคำสอนของท่านเจ้าคุณและแถมสถานีหนึ่งประกาศธรรมะจะได้ก็ตามขอเชิญท่านทั้งหลายได้พยายามฟังทุกเจ้าเวลา6 โมงถึง 7 โมงตุลงได้นำเอาธรรมะเกี่ยวกับนิวรณ์5มาเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคำว่านิวรณ์แปลว่าเครื่องกีดกั้นความดีบ่ให้ความดีได้ปรากฏนิวรณ์5ทำอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี1ความพอใจเรียกว่าฉันทะในอารมณ์ที่ชอบใจไปค้างหันค้างนี้งานที่ทำเลยบ่สำเร็จ2ความเครียดแค้นความอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันทำอะไรอย่างลงไปก็ไปติดขัดอยู่หั่นข้อที่3เรียกว่าจิตที่หดหู่และเคลิบเคลิ้มเรียก
ถินนะมิทะคำว่าจิตที่หดหูนั้นเป็นภาษาไทยกลาง ถ้าจะพูดถึงว่ากำเมืองของเฮานี้คือทำอันใดบ่จดบ่จอกึดไปสารพัดอย่างกึดนักลำไปเลยบ่อยากทำคุณงามความดีพอไผ่ติเตียนน้อยเดียวก็จะโคตรจะเกียดจะย่างบ่มีความอุตสาหะวิริยะไปติดอยู่กรรมที่คนติเตียนปากแห้งปากกาต่างๆท่านผู้ฟังทั้งหลายจิตชนิดนี้เรียกว่าจิตที่หดหู่บักใครเนี่ยบักใครทำอันใดเพราะมีสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคมาคัดขวางเกิ้งคุณงามความดีผู้ที่ทำความดีสำเร็จเปิ้นบะฟังกำไผบะฟังกำติเตียนนินทาหันว่าสิ่งที่จะทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทั้งตัวเองครอบครัวและพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เงินเคียงตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมืองทำไปอยู่เรื่อยๆนานไปผลสำเร็จก็จะเกิดขึ้นบอกว่าภัยคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้พิจารณาเหี่ยก่อนว่ามันเป็นความจริงที่เขาคัดขวางเราแต่กาถ้ามันเป็นความจริงสิ่งเหล่านั้นก็จะบดีถ้ามันไม่เป็นความจริงพุทธศาสนาสอนว่าอย่าไปยุดอยู่จะไปเคิบเคิมจะไปหดไปหูมันจะไปท้อถอยมันทำเข้าไปบุกเข้าไปในที่สุดก็เป็นผลสำเร็จเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ดำเนินมาแล้วเป็นผลสำเร็จแล้วจึงได้ตรัสทำข้อนี้ไว้ให้ลูกให้หลานคือพุทธบริษัทได้ปฏิบัติพระองค์ทำตอนใดตอนที่บำเพ็ญทุกขละกิริยาครั้งหนึ่งมีพญามารมาผจญทีแรกก็ส่งธิดามารเนี่ยก่อนคือลูกสาวของพญามารมาเกิดมาเกิ้งความดีของพระองค์เป็นต้นว่านางตัณหานางราคานางอรดี3 คนนี้มาฟ้อนมาลำมาเปิดเนื้อเปิดตัวให้พระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรได้หันคำว่าตัณหาก็คือความอยากความใคร่ในกามต่างๆเป็นต้นว่าตาหันหูปหูได้ยินเสียงตาหันหูปฟ้อนลำหูได้ยินเสียงขับร้องดนตรีพระองค์ก็บติดลุล่วงมาจนนางราคาคือราคะความกำนัดความพอใจรักใคร่ที่จะไปเสวยราชสมบัติเมืองกบิลพัสพระองค์ก็เอาชนะจนได้นางอรดีอรติคือความเครียดต่างๆเก็บใส่ในอกในใจเก็บใส่มันสมองวันค่ำคืนหุ่งกินก็บ่ได้กินดีนอนก็บ่ได้นอนดีเมากึดความเครียดบ่ยอมปุ่งสักเตื้อถ้าพิษใจอันยังก็เก็บไว้ตรงอันเปิ้นบอกในธรรมบอกว่ามีตุเจ้าเดินธุดงค์2 องค์แล้วเวลาเดินนั้นไปปะใส่แม่หญิงคนหนึ่งกำลังจมลงน้ำจะตายแล้วตุเจ้าตนหนึ่งก็ลงไปเอาแม่หญิงคนนั้นขึ้นมาฝั่งมาทำพิธีกรรมต่างๆเป็นต้นว่าต้องการหลั่งน้ำออกกา
จนนางคนนั้นหายใจดีขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้นางกลับบ้านองค์หนึ่งยืนพอบดายแถมองค์หนึ่งช่วยเหลือคนพอไปสักหน่อยตนที่บ่ได้ช่วยเหลือนั้นบอกว่าผมบ่อยากตวยท่านแล้วเพราะท่านอาบัติไอ้หยังไปช่วยแม่ยิงที่ตกน้ำขึ้นมาไปแตะต้องเนื้อแม่ยิงตัวเจ้าตนที่เอาแม่ยิงออกน้ำถามว่าไผแน่เป็นคนที่อาบัติหนักผมสะแม่ยิงไว้วันนั้นเวลานั้นผมก็ยุดแล้วผมไม่ได้กึดหามันเพราะได้ช่วยชีวิตคนท่านนั่นแหละเป็นคนโง่คนง่าวที่สุดยังเอามากึดอยู่เต้าฮอดบเดียวไผจะแน่หรือไผอันนี้เป็นตัวอย่างเมื่อมันแล้วก็แล้วไปถมน้ำลายลงดินแล้วปิกเอากินอย่างเก่ามันบลำแล้ว สิ่งที่แล้วก็แล้วไปอย่าไปเอามากึดปงมันเหียปดปงมันเหียเพื่อมันแล้วไปเหียเอาแถมไม่เอาอันดีๆเข้าใส่เอาน้ำดีๆไล่น้ำเน่าออกแล้วชีวิตเราจะได้ง่วนอกง่วนใจต่อไปจะได้มีใจใคร่ทำงานต่อไปการทำอันใดที่มีจิตใจหดหูและเคลิบเคลิ้มอยู่บ่สำเร็จสักเตื้ออ้างคืนเมื่อใดจะเนี้ยเมื่อใดจะทำเพราะฉะนั้นจึงขอนำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายสิ่งที่เราทำไปนั้นมันบ่เดือดร้อนเฮาบ่เดือดร้อนครอบครัวบ่เดือดร้อนประเทศชาติบ้านเมืองทำไปเถอะมันตึงสำเร็จพระพุทธเจ้าชนะมารชนะหมู่มารทั้งหลายก็เพราะว่าทำให้พระองค์จิตใจหดหูเคลิบเคลิ้มพระองค์ได้ธรรมะข้อนี้มาพระองค์จึงเอามาเผยแพร่ให้แก่เจ้าโลกเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายจนกระทั่งหมู่เฮาบัดนี้เวลาที่ท่านจะทำทั้งหลายในขณะนี้คนที่ทำอย่างบ่สำเร็จเพราะจิตใจหดหูไปฟังกรรมใต้กรรมเหนือซึ่งคนที่ว่านั้นบัดใจบัณฑิตบัดใจนักปราชญ์บัดใจผู้หูคนปากบดีตั้งหลายไผไปก็หูว่าตัวเองบูไปหูแต่เรื่องของคนอื่นตัวแน่มอกใดดีมอกใดบัดเอาไปกึดแล้วเอาเรื่องของคนอื่นมาวิพากษ์มาวิจารณ์เป็นความสนุกเพลิดเพลินของตัวเองละอ่อนตี้แข่งเวลาแข่งกีฬาซ้อมอยู่ตึงวันจิตใจบ่หดหูบ่เคลิบเคลิ้มบ่หลงไหลกับการเอี้ยวละอ่อนเฮียนสำเร็จเพราะเหตุว่าเอาจิตใจจดจ่อในสิ่งนั้นบ่ฟังกำใต้บ่คำฟังเหนือท่านสาธุชนพี่น้องทั้งหลายแปลงจิตแปลงใจทำไมปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นเล่าว่ามีทหารหัวหน้าทหารคนหนึ่งไปฮบเมื่อใดก็การวันหนึ่งไปนั่งจินตนาการอยู่แล้วไปหั่นใส่กำปุ้งคือแมลงมุมนี่นะมันแปลงหางของมันแปลงกำเดียวก็ตกลงมาสาวขึ้นไปแปลงแถมตกมาไปแปลงแถมตกลงมาแปลงแถมในที่สุดกำปุ้งหรือว่าแมลงมุมก็ทำหางของมันได้สำเร็จหัวหน้านายทัพคนนั้นก็หาวิธีการเอาแบบแมลงมุม
บ่เคิบเคิมบ่หดบ่งูพยายามหาวิธีการต่างๆในที่สุดไปรบก็เลยชนะขึ้นมา วันนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายชนะทั้งหมดเลย ชนะความทุกข์ความยาก ชนะความอดมือกินมือโดยวิธีการบ่ขี้ค้านบ่หดหูบ่เคิบเคิมทำให้จิตใจมุ่งหน้าทำงานต่อไป เมื่อใดมือบ่หักแขนบ่หักหูบ่หนวกตาบ่บอดทำต่อไปเรียนหนังสือไปเรื่อยๆบางทีเฮาหน้าเสียใจนักเรียนมีเน้นก็มีตุเจ้าก็มีปีนั้นเฮียนใบเฮียนบอดแล้วสอบตกเลยคลายจากความเปลี่ยนจิตใจหดหูเคิบเคิมเลยบ่เฮียนต่อไปสักกรรมสอบบ่สอบบ่เฮียนสักอย่างเอาเข้าศึกหาลาเพศไปติดเหล้าติดยาหายเหลือเก่าลาไปตายตกน้ำเหี่ยก็มีเพราะว่าจิตใจหดหูและเคิบเคิมวันเวลาบัดใจของไผบัดใจของเฮาบัดใจของเปิ้นยังเปิดโอกาสให้อยู่สอบตกแล้วเปิ้นยังเปิดโอกาสให้เฮียนให้สอบได้แถมอยู่อย่าไปหดหูมันทำจิตใจเข้มแข็งขึ้นบ่มีไผแล้วในโลกนี้บ่มีเทวบุตรเทวดาตนใดที่จะมาช่วยเหลือเฮาคือทำงานได้สำเร็จคือตัวเฮานั่นเองพยายามถ้าตัวเฮาบ่ทำตัวเฮาบ่ช่วยตัวเฮาแล้วจะบ่มีเทวบุตรเทวดาตนใดมาช่วยพ่อแม่ช่วยได้เป็นบางครั้งบางคราวบางครั้งบางคราวนั้นส่วนมากจะเป็นตัวเฮาให้ช่วยตัวเฮาครูบาอาจารย์เพียงแต่แนะนำพร่ำสอนสิ่งที่เฮาบ่ฮู้ให้เกิดความรู้ขึ้นบัดครูบาอาจารย์บ่ได้ช่วยตัวเฮาให้สอบได้พ่อแม่บ่ได้ช่วยให้เฮาเป็นคนร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีตุลงนำมาเสนอตุลงก็บ่ได้ช่วยไผเพียงแต่นำมาเสนอเมื่อได้ยินแล้วเฮาเอาไปช่วยตัวเก่าบ่ฟังกำใต้ฟังกำเหนือจิตใจบ่หดหูบ่เคิบเคิมบ่มีทิมตินมิทะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังทั้งหลายจงพยายามตั้งอยู่ในศีลในธรรมบางคนใครตุลงเทศธรรมเมืองฟังแล้วตุลงขอเมตตาตามันวุ่นวายตามันมัวอ่านธรรมก็บอกให้ได้แล้วแถมอย่างหนึ่งเสียที่จะเทศธรรมมันเบื่อแล้วขอท่านทั้งหลายจะไปหดหูยังมีแถมหลายสถานีวิทยุอยู่ที่เปิดเทศธรรมเมืองขอย้ายไปฟังธรรมเมืองจะตุลงทำได้กูอย่างมีมือมีสองข้างเหี่ยแต่ปากมีปากเดียวเหี่ยแต่แข้งมีสองแข้งเหี่ยแต่จะทำได้ทุกอย่างนั้นขอเมตตากับท่านผู้ฟังทั้งหลายบ่ต้องไปอุ่นใจอย่างกับตุลุงนักตุลุงเนี่ยอันใดได้ก็จะเนี่ยอันทำอันนั้นนอกเหนือจากที่ตุลุงเนี่ยบ่ได้ทำบ่ได้ขอเมตตาบ่สามารถที่สนองความต้องการได้กูอย่างไปสอนคนนั้นไปสอนคนนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของไผของมันแล้วตุลุงไปพัวพันตัวตุลุงขอเมตตาบ่ต้องมารบกวนตุลุงนักแค่ออกอากาศตึงวัน
คนจำนวนมากก็ว่าเข้าใจดีอยู่แล้วก็คือไปเต้ทำเมืองแถมอีทก็อีทเสียงก็บดีได้มอกคืบมอกเยี่ยมเนี้ยก็พอจะว่าได้อย่างทำมหาราชโอเดจันโตจะมาเตจันจะโมดมานาจักกาตัวติงเยอาจจะเมวาสิงสุลำดับธรรมเทศนามาบอกขาดมาถึงมหาราชอันนี้ได้กำปากไปเข้ามันบ่ได้กำปากก็จะพอยากคึกคักลูกนื้อไผ่ยังบ่ลูกคือลูกเหียรับม่วนขี้คานลูกเมื่อเจ้าธรรมะที่ชำระใจให้สะอาดฮัลโหลไปจากครับจะทำปัญหาครับ เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเพื่อมีพระชนอายุเท่าใดแล้วอธิษฐานเพศบรรพชิตที่ไหนขอให้ท่านผู้ฟังรายการนี้ได้ตอบครับครับยินดีเนอะเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชเมื่ออายุเท่าใดแล้วไปอธิษฐานเป็นเพศบรรพชิตที่ไหนไผ่ได้ตอบมาเนอะเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเมื่ออายุเท่าใดอธิษฐานเป็นตุเจ้าที่ไหนฮัลโหลนมัสการครับท่านสิทธัตถะออกบวชอายุ29ครับครับอธิษฐานบวชที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาครับครับเจริญพรครับผมถูกต้องเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชเมื่อพระชนมายุ29 พรรษาถือเพศเป็นบรรพชิตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตัดพระโมลีด้วยพระขันอธิษฐานเป็นบรรพชิตโดยมีพระพรหมนำเอาเครื่องบวชมาถวายแล้วพระองค์ก็พระราชดำเนินงานต่อไปถามใจละมันเข้าทางมันสร้างสรรค์ไผที่ยังบ่ฮู้ก็ฮู้ไว้เห็นเนอะไผที่ยังบ่จำก็จำไว้เหียบัดใจแม่น้ำเนรัญชลาก็หาเนรัญชลาลอยถาดลูกแม่น้ำอโนมานาทีลูกฮัลโหลครับถูกแม่น้ำอโนมานาทีถูกแล้วครับอโนมานาทีบัดใจเนรัญชลาข้อหนึ่งครับดอกบัวสีเหล่าคืออย่างครับท่านผู้ฟังได้ตอบเป็นข้อเอาไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะดอกบัวสี่เหล่าคืออะไรไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะน้องป๊อบน้องพิมพ์น้องอามน้องบิวน้องโก้ฮัลโหลตัวลุงนี่โวยขนาดอะมาฮื้อสองเตื้อฮัลโหลมาตรการข้ามอยากจะถามว่าเป็นอย่างพระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะจึงหันคนเกิดเป็นอันสุดท้ายครับในเทวทูตนี่บ่มีเฮ้ยคนเกิดนี่นะครับเทวทูตที่จะมีคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะแล้วเจ้าชายสิทธัตถะมาหันคนเกิดเป็นอันสุดท้ายเพราะอะไรอย่างครับใครตอบได้ตอบเลยครับน้องยินดีเนอะเทวทูตสี่แก่เจ็บตายสมณะแล้วทำไมเจ้าชายสิทธัตถะจึงเห็นคนเกิดเป็นครั้งสุดท้ายเพราะอะไรไผ่ได้ตอบมาเนอะดอกบัวสี่เหล่าคืออะไรบ้างตอบมาเนอะป้าน้อยก็ได้ป้าหนานก็ได้น้องล
ลูกหลานของตุลุงตอบมาก็ได้เนอะฮัลโหล นมัสการครับ ตายปัญหาหน่อยครับขอตายปัญหาหน่อยถามเนาะครับตายครับตายครับตายเนาะครับผมว่าเจ้าใดว่าแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในท้องเนี่ยอายุเท่าใดแล้วเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเกิดวันไหนครับตาย2 ข้อนะครับครับนมัสการครับโอ้เลิกติ๊กเนอะชาวพุทธเฮาเจ้าชายสิทธัตถะมาอยู่พระคันเมื่อนางสิริมหามายาอายุเท่าไหร่ฮัลโหลครับไว้ถ้วยสาครับขอตอบครับเทวทูต4 อันภาษาเยสาขันข้างสุดท้ายคือการเกิดครับพ่อราหุลเกิดครับพ่อหันราหุลเกิดเนาะครับท่านจะแต่ของเราแล้วก็ดอกบัวสีเหลาคืออย่างครับผู้กติตันยูผู้รวดได้เร็วครับครับพิปฏิตันยูรูปผู้ปานกลางครับครับและนัยยะต้องแนะนำบ่อยๆครับครับปรมะความหูครับเจ้าชายถ้าเกิดวันศุกร์เจ้าวันศุกร์ครับครับตอนนี้นะครับนะครับโอ้เก่งเนอะตุเจ้าว่าตอบให้หมดแล้วเนอะอุคติตันยูวิปจิตันยูนัยยะปัทปรมะฮัลโหลถวายก็17 5 โมงเย็นเจ้าเจ้าสบายดีเจริญพรเวลา5 โมงที่วัดโสพนารามพร้อมกับด้วยพระเนนเถนเจ้าจะเจริญพุทธมนต์ฮัลโหลสมัสการถามที่ถามตะกี้มาได้ถามว่าหันไฟเกิดนะครับถามว่าเพราะอันยังถึงหันการเกิดเป็นอันสุดท้ายของอันกาเป็นเจ้าชายราหุลกาเพราะอันยังหันการเกิดเป็นอันตรายเนาะครับจนถึงเฮือเป็นอันสุดท้ายครับเฮือดูเป็นอันสุดท้ายครับอันหมู่นั้นถูกหมดเนาะยินดีเนอะเปิดตามแถมย่างเพราะบัดใจว่าเจ้าหันเจ้าชายราหุลเกิดตีมาเกิดถึงเกิดเพราะอันหยังถึงเกิดความสังเวชเพราะความเกิดฮัลโหลไว้สาธุลุงครับเจริญพรคืออยากถามว่าศาสนาอื่นเนี่ยนะครับเพิ่นบริการขันเข้าขันอย่างนี้ปัญญาแบบใดครับแต่ศาสนาพุทธเขานี่เปิดขัดตานกันทั้งวันได้บุญได้อย่างกันนะครับเนาะอยากจะรู้ว่าปัญญาอย่างเนี้ยจะได้ที่คนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยศาสนาอื่นนี่นะครับไปสาครับตัวลงจะตอบทันทีศาสนาอื่นเปิ้นเนี่ยยังเปิ้นบัดตานขันเข้าอย่างเฮาแล้วคนตายอย่าได้กินบ่ได้กินก็อันนี้ตัวลงขอตอบว่าไปถามศาสนาอื่นเนอะตัวลงบักกล้าตอบฮัลโหลไว้สาเจ้าเจริญพรขอตอบเจ้าว่าการเกิดนี่คือการทุกข์ก็จะถ้าบ่มีการเกิดก็บ่มีการทุกข์ต่อไปท่านก็เลยไม่อยากจะเกิดกับเจ้านมัสการเจ้าไม่ออกนี่เก่งฮะตัวลงก็เคยอ่านเคยเรียนมาแล้วว่าการเกิดนี่เป็นทุกข์มหันคนใดชดออกท้องแม่มาแล้วให้หัวบ่มีสักคนพอเกิดออกมาก็ให้เพราะไอ้หยังให้เพราะจะมาเป็นทุกข์เพราะพุทธเจ้าหันว่าการเกิดเนี่ยอันตรายพระพุทธเจ้าจึงค้นหาบ่ฮื้อได้เกิด
บ่ฮื้อได้แก่บ่ฮื้อได้ป่วยบ่ฮื้อได้ตายหาวิธีจนได้เพราะฉะนั้นท่านเจ้าของปัญหาคงจะรับทราบแล้วว่าอันอย่างกูอย่างอะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจ้อมมีปัญหาหมดเฮาคได้เก้าอี้บ่มีเก้าอี้ใจพอได้เก้าอี้มานั่งแล้วเมินเข้าก็เกิดปัญหาขึ้นเปิ้นยืมบ่มาส่งพ่องการที่เฮาหัวมุ่นสุนสุกเสาะหาเงินหาทองตึงวันเนี่ยคือการเสาะหาที่เกิดของเงินของทองพอได้มาแล้วมันบ่มีความสุขที่แท้จริงนี่คือการบ่มีอันหยังมันจะเกิดความสบายคือชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อเราต้องการใจมันเท่านั้นความสุขเกิดจากเงินจากทองแต่บ่ใช่ความสุขเป็นความสบายนายกเปิ้นขายหุ้นของเปิ้นก็ยังมีคนว่าคือเปิ้นอยู่มีความสุขเมื่อใดเพราะมีเงินมีคำของเรื่องของเปิ้นจะขายของเปิ้นก็หาวิธีการต่างๆที่จะให้เปิ้นออกนายกเพื่อเงินของเปิ้นแต่ก็ยังหาความสุขบ่ได้มีให้มีนานึกว่าจะมีความสุขก็หาความสุขบ่ได้ต้องไปทำไปเนี่ยมันสารพัดอย่างอันนี้บ่ได้หมายความว่าบ่ฮื้อคนเอามีอันอย่างสักอย่างบ่ใช่อย่างนั้นเปิ้นฮื้ออย่างที่ในหลวงเปิ้นพระราชทานมาว่าฮื้อเป็นเกษตรพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงฮื้อพอกินพออยู่อันนั้นแหละมีความสุขมากคนโหนักลำไปก็เกิดความทุกข์ทำมาอย่างน้อยเดียวเป็นพิษนักเหลือคนบ่มีความหูก่อนยิ่งเป็นตุเจ้าพระนายยิ่งไปใหญ่เลยบวชเป็นตุเจ้าถือศีล227ทำอย่างน้อยก็เป็นการพิษเลยมีแต่ความทุกข์ลำบากถ้าเราพอใจนั้นก็บ่มีความทุกข์ถ้าเราบ่พอใจเพื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นในที่นี้ที่ถามมาว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงหันความเกิดเป็นความทุกข์ก็เพราะว่าอย่างที่เราทุกข์กันถึงวันเนี้ยกระวนกระวายมีอยู่มีแล้วมีแถมเอาแล้วเอาแถมเอาใส่ถุงเสื้อบปอเอาใส่ถุงเตียวแถมบปอเอาจีบเกาแง่แถมยังบปอเด้อเอาหนีบที่กลางแถมเอาจนบไหวปลุมปุ่มปุกเขาจะหันว่าคนที่บหันธรรมะนี่จะเอาอย่างเดียวขอให้สิ่งที่ได้มานั้นจะถูกต้องตามศีลธรรมกาผิดบัตรถูกต้องกาผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองบ่เข้าใจเปิ้นฮ้องกับว่าสมัยวัตถุนิยมของนักนำไปมีโทรศัพท์ในบ้านยังบ่พอมีมือถือตัวแถมมือถือยังบ่พอมีในรถตัวแถมอำนวยความสะดวกดังนั้นไม่ใช่มีความสุขพอมันสุนมันเสียเกิดความเครียดขึ้นมาเป็นอรดีความเครียดขึ้นมาเกิดหนักจนพอเป็นโรคประสาทเป็นบ้าเป็นวินพอออกศรัทธาลูกแกฮัลโหลไว้สาครับตามปัญหาครับพระอัญญาคุณพัญญะได้ตาเห็นธรรมนั้นชื่อว่าอย่างครับเชิญผู้ฟังได้ไผได้เงินตอบมาเนอะบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาเฮาพอออกไม่ออกเฮานี่หูนักแล้วพระอัญญากณัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมคือทำอะไรไผได้ตอบมาเนอะไผได้ตอบมาเนอะรวดเร็วทันใจฮัลโหลครับไว้สาครับตุลุงครับครับผมขอกราบนมัสการตุลุงเนอะขอตุลุงรักษาตนเองดีๆเนอะขอตุลุงอันสุขภาพอันแข็งแรงเนอะ
สาธุ ครับขอให้ตุลุงอยู่นานๆจะได้เผยแพร่ต่อไปเนาะตุปูเนาะตามคำนักที่ตุปูได้ทำเนาะครับตุปูครับผมขอตอบครับอริยสัจสี่ครับอริยสัจสี่ครับทำกรรมเนาะอะไรอย่างฮะอริยสัจสี่ครับอริยสัจสี่ครับอะไรอย่างสมุทัยนิโรธมรรคครับแล้วก็อันนั้นของพระพุทธเจ้าโลดแต่ละก็รู้ทำตี้อัญญากลยะได้หูคือทำอะไรอย่างอัญญาสิวปเตโกทัญโยโกทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วคือทำอะไรทำเนี่ยธรรมจักรไงธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะครับเนาะทุกสมุทัยนิโรธมรรคถูกต้องนะเนอะครับผมไว้สาธุลุงนะครับทุเจ้ากะครับผมไว้สาธุลุงเนอะสาธุเป็นทุเจ้าก็คนบ้านอยู่คนบ้านครับบ้านทานะครับบ้านทาครับผมก็ไว้สาธุลุงเนอะเจริญพรเจริญพรเก่งแต่ธรรมจักรกับปวัตนสูตรอัญญาสิวปเตโกนทัญโยโกนทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วฮัลโหลดอกสีเหล่าตุลุงเจ้าคนตอบเลยกับเจ้ามีคนตอบเรื่องเจ้าตอบแล้วว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรใช่เจ้าดอกบัวสีเหล่าตุลุงบัวสีเหล่านั้นก็ตอบไปแล้วลองตอบมาถามคำเหรอก็เราที่หนึ่งอยู่ในโคนตรมเจ้ามันใจกะปีนไปละดอกบัวกะดอกบัวต้องบนโพน้ำเจ้านั่นโพน้ำรีบเราอยู่กลางน้ำเราอยู่ในโคนตรมเจ้าถูกต้องเทียบกับคนนะเจ้าเปรียบเหมือนคนเจ้าตอบประทานเพราะว่าวิทยุสัญญาณหนูก็ดีด้วยลุงเจ้าประเดี๋ยวนี้ดีแล้วเนาะเจ้าประเดี๋ยวนี้ดีเจ้าเจริญพรเนอร์ไม่ออกกอกเก่งเฮ้ยเปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่าดอกบัวสี่เหล่านั้นคืออะไรบ้างดอกบัวที่พ้นน้ำที่ปริ่มน้ำที่อยู่กลางน้ำและอยู่โคนตมบัดใจปวดใจอย่างเดียวเนอะไม่มีตอบเก่งยินดีนักฮัลโหลนมัสการครับอันที่หันการเกิดเป็นอันสุดท้ายนั้นก็เพราะว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะหันการเกิดเป็นครั้งแรกเป็นอันแรกกว่าเทวทูตจะทำให้เจ้าชายสิทธัตถะนั้นมีความยินดีในการเกิดของลูกแล้วก็บัดนี้ออกบวชครับจึงให้หันคนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายสมณะให้ก่อนแล้วจึงให้หันการเกิดเป็นอันสุดท้ายพอหันการอันสุดท้ายก็บ่ยินดีเพราะว่าหู้แล้วว่าคนเราต้องตายก็เลยว่าถึงหันการเกิดสุดท้ายก็ต้องหนีออกบวชอยู่ดีครับอันที่เป็นต่อปฏิกี้เนาะก็ถูกอยู่ห้องเนาะข่าวอันนั้นส่วนแม่นข่าวมีส่วนหนึ่งเนาะข่าวยินดีเนอะธรรมการข่าวถ้าไปหันใส่คนแก่คนไปหันการเกิดจากก่อนจะยินดีในการเกิดของลูกจึงหันคนแก่คนเจ็บคนตายเหี่ยก่อนแล้วไปหันโทษของความเกิดมรุนฮัลโหลครับครับตามปัญหานะครับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไผ่บวชเป็นคนแรกและบวชด้วยวิธีอย่างครับขอฟังได้ตอบครับเจริญพรเจริญพรปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไผ่เป็นคนบวชคนแรกและบวชโดยวิธีอะไรอันนี้ก็ต้องเป็นทุเจ้ากันเนอะจึงจะตอบได้7 โมงแล้วเนอะไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะปัญจวัคคีย์ทั้ง5ใครเป็นคนแรกที่เป็นคนบวชและบวชโดยวิธีอะไรฮัลโหลนมัสการครับอันบวชโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าบวชนี่เองครับรับไผ่เป็นคนบวชคนแรกพระอัญญาคนญานะครับถูกต้องแล้วองค์แรกเนาะเนี่ยเปิดของไหนของคว่ำมือหงายถูกต้องแล้วอัญญากณฑยะบวชคนแรกโดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด
ก็ได้เป็นตุเจ้าแล้ว ได้เป็นคนบวชแล้ว ถ้าบ่มีอย่างแล้วตู้ลุงจะย่างก่อนเนอจะปั่นปอนเนอปนมมือยกมือไหวเนอสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีตีคายุกุภวะอภิวาธนะสีลิสะนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังชมรมสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาภูมิใจเสนอธรรมนิยายเรื่องท่องขุมนรกเป็นเสียงภาคหนึ่งทีมงานนุชและสหายกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบาปมีจริงใครก่อกรรมทำเข็มไว้ตายแล้วต้องตกนรกรับโทษทันทุกข์ทรมานแสนสาหัสนี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นตามบัญชาของเทพเจ้าองค์นิเซียนฮ่องเต้โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทจุงเกาะไต้หวันซึ่งได้ถอดกายทิพย์เสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอู่ฮุกไปท่องยมโลกแล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้และต่อไปนี้คือเรื่องราวของท่องขุมนรกท่องขุมนรกตอนชมสถานวัตกรรมที่ศาลาว่าการพญายมมหานรกที่สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกเสด็จมาประทับทรงได้นำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเส่งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมสถานวัตกรรมที่ศาลาว่าการพญายมมหานรกที่ 10เรื่องราวมีดังนี้การเวียนว่ายในหกทางไม่สิ้นสุดให้รีบรุดประพฤติธรรมแต่อย่าไวเตือนเรื่องจริงฟังขัดหูจงจำไว้สำนึกได้ขมาบาปยังกลับทันวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิดในหกทางของสัตว์โลกเหมือนกับการหมุนเวียนของล้อรถที่มีกำหนดหยุดผู้ที่ตกลงไปหมุนอยู่ภายในวงล้อเวียนว่ายนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผีเฝ้าว่ายอยู่ที่วงล้อตลอดไปโอกาสที่จะหลุดพ้นมีน้อยเหลือเกินฉะนั้นจึงหวังว่าสัตว์โลกทั้งหลายจะได้เพียรพยายามประพฤติดีปฏิบัติชอบเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายโดยมุ่งไปสู่สุคติก็ไปจงได้
อย่ากระทำตัวให้ต้องตกลงไปในที่วงล้อหรือว่าที่ถ้ำเสือนั่นอีกเพราะที่นั่นมีอันตรายมากเนื่องจากเป็นปากทางเข้าขุมนรกท่านจะกลัวหรือไม่กลัวอาตมาเชื่อว่าผู้ที่มีสติปัญญารู้จักที่จะหลีกเลี่ยงเพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อนจะดีกว่าฉะนั้นถ้าผู้ใดรู้สำนึกที่ตนกระทำความมิชอบไว้ให้สารภาพและขอขมาบาปต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกลับตัวกลับใจสมัยพร้อมทั้งเร่งรีบประพฤติชอบปฏิบัติดีสถาบันนี้ให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมของความเป็นมนุษย์เพื่อความร่มเย็นผาสุกแก่ตนเองในชาติปัจจุบันและภพหน้าเอียสิงวันนี้เตรียมตัวเดินทางไปยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ครับวันนี้เราจะไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวัดจักรสมเด็จจงหลวงอ้วงพญายมสาราวาสถึงแล้วลงจากพุ่มตะบัวได้พระอาจารย์ขอรับสมเด็จจงหลวงอ้วงพร้อมทั้งข้าราชบริพารท่านกำลังรอให้การต้อนรับกันอยู่ข้างหน้าแล้วข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจีฮุกกับเอียเสียงเซ็งเสด็จมาเป็นเกียรติอีกครั้งโดยความยินดีเมื่อคราวก่อนเนื่องจากมีเวลาจำกัดจึงไม่สามารถกล่าวสรุปเหตุการณ์ทั่วไปให้ทราบได้และในวันนี้ท่านเสด็จมาอีกครั้งข้าจะนำท่านทั้งสองเข้าชมคณะต่างๆพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดให้ทราบด้วยกระผมขอพระทัยสมเด็จพญายมที่จะประทานคำอธิบายให้ทราบด้วยพระองค์เองขอรับเรื่องของการเวียนว่ายไปสู่การเกิดของเราวิญญาณยังโลกมนุษย์นั้นใครได้รับการตอบสนองจากผลกรรมอย่างใดทางการยมโลกไม่มีการไว้หน้าหรือให้ความปราณีแก่ใครทั้งสิ้นจะวิ่งไปทางทิศตะวันออกหรือวนไปทางทิศตะวันตกอีกทางเหนือและใต้ต้องแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของสัตว์โลกที่ก่อประทำไว้เป็นเครื่องกำหนดสำหรับวันนี้ข้าจะนำท่านทั้งสองไปชมที่สถานวัตกรรมความดีกับความชั่วเป็นสิ่งคู่กันถ้าสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมจนขั้นมรรคผลได้และเมื่อหมดอายุขัยแล้วดวงวิญญาณจะได้ไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ไม่จำเป็นต้องมาถึงสถานวัตกรรมแต่ถ้าเป็นผู้กระทำความชั่วโดยหันหลังให้แก่ศีลธรรมเป็นการก่อกรรมบาปพวกเขาจะต้องมารับกรรมตามสนองและจะต้องมาถูกพิจารณาโทษจากศาลคณะต่างๆยังสถานวัตกรรมเป็นที่แน่นอนเชิญข้าจะนำท่านไปชมบัดนี้ท่านดูสิสถานวัตกรรมของศาลาวาการแห่งนี้มีบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมากและได้แบ่งออกเป็นศาล8 คณะแต่ละคณะมีเจ้าหน้าที่จะทำคดีอย่างพร้อมมูลเชิญไปนั่งในสถานวัตกรรมข้าจะได้อธิบายภาระหน้าที่ของศาลแต่ละคณะโดยสรุปให้ท่านทราบเพื่อท่านจะได้นำความไปบอกแก่ชาวโลกให้เข้าใจที่ข้างหน้ามีแผ่นป้ายเขียนไว้ว่าสถานวัตกรรมกับมีพวกวิญญาณบาปจำนวนมากซึ่งถูกควบคุมตัวมาโดยนักการยมบาลและกำลังมอบเอกสารให้เจ้าหน้าที่กระผมไม่ทราบว่าพวกเขากำลังจะทำเรื่องอะไรกันเชิญท่านทั้งสองเข้าผ่อนในห้องรับรองข้าจะอธิบายให้ท่านทราบที่นี่ส่วนข้าราชการในสถานวัตกรรมเห็นคณะของเราเดินผ่านไปต่างพลาดจากงานและลุกขึ้นทำความเคารพและบ้างก็ตั้งแถวยืนตรงแสดงการต้อนรับเอียดเสงนั่งลงเถอะในเมื่อสมเด็จพญายมท่านประธานการต้อนรับเป็นกันเองอย่างนี้เช่นนี้เจ้าก็ไม่ต้องแสดงท่าทีเกรงใจให้มากนะข้าขอแนะนำหัวหน้าสถานวัตกรรมให้ท่านทั้งสองรู้จักด้วยข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจีฮุกกับเอียเสียเซิงเสด็จมาด้วยความยินดี
การที่ท่านได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้นิพนธ์หนังสือถึงแม้จะเป็นภาระหน้าที่อันหนักและต้องลำบากหนักตรำแค่ไหนก็ตามแต่ก็เป็นภาระหน้าที่อันทรงเกียรติอย่างยิ่งก็เป็นการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มากข้าขอแสดงความยินดีกับต่อท่านทั้งสองด้วย เชิญทุกท่านดื่มน้ำชาตามสบายข้าจะได้ชี้แจงภาระหน้าที่ของศาล8 คณะที่ตั้งอยู่ในสถานวัตกรรมให้ท่านทราบเพื่อให้ชาวโลกได้เข้าใจกฎของการไปสู่การเกิดเป็นสัตว์โลกเมื่อมนุษย์สิ้นอายุไขลงดวงวิญญาณจะถูกนำไปตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่ศาลเทพประจำท้องถิ่นและศาลยมบาลประจำเมืองของผู้ตายก่อนจากนั้นจึงมอบตัวให้ยมทูตนำไปผ่านเข้าด่านผีเพื่อแจ้งชื่อลงทะเบียนไว้กับสำนักทะเบียนซึ่งตั้งอยู่ที่เขตกันชนแดนระหว่างยมโลกกับโลกมนุษย์และเป็นที่ผ่านเข้ายมโลกกับแยกขึ้นไปสู่สุคติภพสำหรับดวงวิญญาณของคนที่ประพฤติดีปฏิบัติธรรมกับสังสมบุญกุศลไปมากหลังจากการผ่านการสอบผลกรรมโดยถูกต้องแล้วทางการจะมียมเทพเป็นผู้นำพาให้ไปท่องชมทั่วยมโลกจากนั้นจึงเชิญขึ้นสู่สวรรค์ตามขั้นของมรรคผลที่สร้างไว้ส่วนดวงวิญญาณของคนที่ก่อกรรมบาปจะตกเป็นผู้ต้องโทษทันทีต้องผ่านการดำเนินคดีและถูกลงโทษทรมานในทุกกรณีที่กระทำความมิชอบไว้ตั้งแต่สารวการที่ 1 ถึงที่ 9ต่อเมื่อพ้นโทษทั้งหมดแล้วจะต้องถูกควบคุมมายังสารวการที่ 10นี้เป็นแห่งท้ายเพื่อดำเนินการให้ไปสู่การเกิดตามผลกรรมที่กระทำไว้ของแต่ละคนต่อไปภาระหน้าที่ที่สำคัญของศาลาวาการพยายมที่ 10แห่งยมโลกนี้ก็คือสถานวัตกรรมโดยแบ่งออกเป็นศาล8 คณะศาลที่ 1 คณะตรวจสอบพิสูจน์ศาลที่ 2 คณะตรวจสอบกุศลกรรมศาลที่ 3 คณะตรวจสอบอกุศลกรรมศาลที่ 4 คณะตรวจสอบพระคุณกับความแค้นศาลที่ 5 คณะตรวจสอบอายุศาลที่ 6 คณะจัดประกอบกรรมศาลที่ 7 คณะควบคุมกำหนดกรรมและศาลที่ 8 คณะส่งมอบไปสู่การเกิดศาลแต่ละคณะมีภาระหน้าที่ดังต่อไปนี้ศาลที่ 1 คณะตรวจสอบพิสูจน์พวกวิญญาณบาปที่พ้นจากการถูกลงโทษตามขุมนรกต่างๆได้ผ่านการตรวจสอบมาแล้วแต่ละตนต่างจะได้รับหลักฐานแสดงการพ้นโทษเพื่อให้เตรียมตัวไปสู่การเกิดแต่ต้องนำตัวและหลักฐานมาแจ้งที่ศาลตรวจสอบพิสูจน์ก่อนหากพบว่าบกพร่องจะส่งตัวกลับเพื่อป้องกันมิให้วิญญาณบาปหลบหนีไปสู่การเกิดโดยไม่ถูกต้องศาลที่ 2 คณะตรวจสอบกุศลกรรมมีหน้าที่ทำการตรวจสอบผลบุญและคุณงามความดีของแต่ละคนว่าได้สร้างสมกุศลผลบุญไว้มากน้อยแค่ไหนเพื่อจะกำหนดบุญวาสนาของแต่ละคนเช่นเมื่ออดีตชาติได้สร้างทำบุญกุศลเอาไว้มากจะได้ไปสู่การเกิดเป็นชายและอยู่ในภาวะแวดล้อมที่ดีเมื่อมีอายุเติบโตขึ้นจะได้เป็นข้าราชการที่สูงศักดิ์กับมีตำแหน่งอำนาจหน้าที่ใหญ่โตหรือจากการเป็นบุคคลธรรมดาแล้วก้าวหน้าขึ้นไปเป็นผู้มีอำนาจวาสนาได้ตลอดจนเป็นผู้มีเกียรติและมีชื่อเสียงถ้าเป็นพ่อค้าก็จะได้เป็นถึงมหาเศรษฐีหรือบางก็ให้เกิดความร่ำรวยด้วยสติปัญญาและความสามารถของตนเองและบางก็ให้ได้ทรัพย์สินมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมาเสริมบุญญาวาสนาแก่ตนตลอดชีวิตแต่ถ้าไปสู่การเกิดเป็นหญิงจะได้เป็นภรรยาของผู้มีอำนาจวาสนาและคุ้มครองให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดจนได้บุตรกับธิดาที่เป็นคนดีมีความกตัญญูมาช่วยให้ผู้เป็นพ่อแม่
ได้รับความสุขทันตาเห็นสิ่งนี้เกิดจากการตอบสนองของผลบุญที่สร้างทำไว้เมื่ออดีตชาติโดยจะมีการลงทะเบียนตามที่ศาลกำหนดให้แก่ผู้ที่จะไปสู่การเกิดและจะได้รับอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดเกินหรือผิดพลาดแม้แต่น้อยที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นภาระหน้าที่ของศาลคณะตรวจสอบกุศลกรรมศาลที่3คณะตรวจสอบอกุศลกรรมมีหน้าที่ทำการตรวจสอบวิญญาณที่จะไปสู่การเกิดนั้นว่าได้ก่อกรรมหนาอย่างใดไว้หรือไม่และถ้าวิญญาณตนนั้นจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ยิ่งจำเป็นต้องตรวจสอบให้รู้ก่อนว่าเขาได้ก่อกรรมบาปหนาไว้มากน้อยแค่ไหนยังไงดังเช่นถ้าพบว่าเขาทำความดีและสั่งสมบุญกุศลไว้น้อยแต่ไม่ได้ก่อกรรมบาปหนาอะไรที่ใหญ่โตไว้ทางศาลจะอนุญาตให้ไปสู่การเกิดได้และกำหนดให้มีเสื้อผ้าอาภรณ์กับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ทั้งให้ได้รับบุญบารมีของผู้ที่เป็นพ่อแม่คุ้มครองรักษาและมีความร่มเย็นผาสุขพร้อมด้วยคู่ครองตลอดจนได้รับการเลี้ยงดูจากบุตรธิดาเมื่อยามแก่เฒ่าลงด้วยสำหรับผู้ที่ทำบุญและก่อกรรมบาปไว้น้อยส่วนมากศาลจะอนุญาตให้ไปสู่การเกิดเป็นสามัญชนแต่ยังกำหนดให้มีเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกินทั้งมีพ่อแม่กับสามีภรรยาและบุตรธิดาอย่างพร้อมมูลเว้นแต่ต้องลำบากตรากตรำอยู่กับการงานโดยไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรส่วนพวกที่ไม่ได้สร้างทำความดีและสั่งสมบุญกุศลไว้มีกรรมบาปติดตัวแต่ไม่มากศาลจะอนุญาตให้เกิดกับกำหนดให้เป็นผู้ขาดความราบรื่นของการดำรงชีวิตถึงแม้จะให้มีเสื้อผ้าอาหารการกินแต่ก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้ญาติขาดพี่น้องที่จะให้ความอุปการะและพึ่งพาพวกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้มากศาลจะอนุญาตและกำหนดให้ไปเกิดอยู่ในความยากลำบากแร้นแค้นมีโรคทรมานประจำตัวและอาการของร่างกายไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาตลอดจนหูหนวกตาบอดหรือเป็นใบ้และคนจำพวกนี้บางต้องอาศัยเลี้ยงชีพด้วยการขอทานเป็นต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไปสู่การเกิดเป็นชายและขณะยังมีชีวิตอยู่ต้องไม่ทอดทิ้งต่อความผูกพัน5ประการและไม่ละเลยต่อหน้าที่ของความเป็นผู้ชายอีก8ประการไม่ทอดทิ้งความผูกพัน5ประการคือไม่ทอดทิ้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ทอดทิ้งบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าไม่ทอดทิ้งภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากไม่ทอดทิ้งบุตรและธิดาไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณกับพี่น้องและเพื่อนทั้งไม่ละเลยต่อหน้าที่ของความเป็นผู้ชายอีก8ประการคือต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าต้องมีความรักสามัคคีกลมเกลียวระหว่างพี่กับน้องต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตโดยบริสุทธิ์ต้องมีสัจจะและเมตตากรุณาต้องมีความละอายต่อบาปและกลัวความอัปยศต้องใช้สติปัญญาให้เป็นประโยชน์ในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมต้องมีมารยาทและความประพฤติดีต้องมีคุณธรรมและกล้าแสดงออกซึ่งความยุติธรรมสำหรับผู้ที่ไปสู่การเกิดเป็นหญิงและขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องยึดถือปฏิบัติตาม3ประการและรักษาคุณสมบัติของความเป็นผู้หญิงไว้อีก4ประการคือข้อยึดถือปฏิบัติตาม3ประการหญิงที่ยังไม่แต่งงานต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามบิดาหญิงที่แต่งงานแล้วต้องถือปฏิบัติตามสามีหญิงม่ายหรือที่สามีตายแล้วต้องปฏิบัติตามบุตรชายและคุณสมบัติอีก4ประการที่ผู้หญิงต้องรักษาไว้มีความประพฤติและมารยาทดีพูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่ส่อเสียดการแต่งกายสะอาดและสุภาพเรียบร้อยมีความยินดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นแม่บ้านไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามหากละเลยฝ่าฝืนต่อข้อปฏิบัติดังกล่าวข้างต้นกับยังก่อกรรมบาปหนาอย่างอื่นไว้อีกทางการศาลจะพิพากษาตัดสินกำหนดให้ไปสู่การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ตามความหนักเบาของโทสานุโทษในแต่ละคน โดยให้แยกไปเกิดเช่นเกิดจากคันเกิดจากไข่เกิดจากความชื้นและเกิดจากการเป็นสัตว์กลายทั้งนี้เป็นการตอบสนองจากผลกรรมที่กระทำความชั่วช้าเอาไว้และที่กล่าวมาแล้วเป็นภาระหน้าที่ของศาลตรวจสอบอกุศลกรรมคณะที่ 3ศาลที่ 4คณะตรวจสอบพระคุณกับความแค้นมีภาระหน้าที่จัดดำเนินให้วิญญาณชายหญิงไปสู่การเกิดเป็นมนุษย์และกำหนดอนุญาตให้พวกเขาไปตอบแทนพระคุณแบบแก้แค้นได้ดังเช่นเมื่ออดีตชาติได้รับความเมตตาปราณีจากผู้ใดและวิญญาณที่จะไปสู่การเกิดนี้ยังไม่ลืมบุญคุณของผู้นั้นกับยังมีความปรารถนาจะไปตอบแทนพระคุณทางศาลจะอนุญาตให้ไปตอบแทนพระคุณได้เรื่องเมื่ออดีตชาติถูกข่มเหงรังแกโดยไม่ยุติธรรมและผู้ที่ถูกรังแกจวบกระทั่งถึงวันตายคลายความโกรธแค้นในกรณีนี้ศาลอนุญาตให้ไปสู่การเกิดและแก้แค้นได้ดังที่กล่าวกันว่ามีบุญคุณก็ต้องตอบแทนบุญคุณมีความแค้นก็ต้องล้างแค้นซึ่งเรียกว่ากรรมสนองกรรมฉะนั้นในพุทธศาสนาจึงสอนไว้ว่าให้สัตว์โลกมีเมตตาธรรมต่อกันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะเรื่องของการจองเวรไม่มีเป็นที่สิ้นสุดทั้งไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ดังตัวอย่างเช่นมีวิญญาณหญิงผู้สูงศักดิ์ที่ถูกฆ่าตายจากการปรักปรำตนหนึ่งตอนที่นางจะถูกฆ่าตายมีความโกรธแค้นมากถึงกับกล่าวอาฆาตไว้ว่าถ้าล้างแค้นไม่ได้เมื่อขณะยังมีชีวิตอยู่หลังจากตายแล้วจะไม่ไปเกิดเป็นคนแต่ยอมเป็นนางปีศาจร้ายเพื่อล้างแค้นครอบครัวศัตรูให้ตายทั้งเป็นอย่างทารุณเรื่องนี้ศาลตรวจสอบแล้วพบว่านางถูกปรักปรำใส่ร้ายจริงจึงอนุญาตให้แก้แค้นได้ตามที่นางขอทั้งนี้เป็นการปลอบใจผู้บริสุทธิ์ให้คลายความโกรธแค้นลงดังที่กล่าวแล้วนี้เป็นภาระหน้าที่ของศาลคณะที่ 4ศาลที่ 5คณะกำหนดอายุมีภาระหน้าที่กำหนดอายุของคนและสัตว์ที่จะไปสู่การเกิดยังโลกมนุษย์โดยทั่วไปแล้วจะเห็นว่าชาวโลกที่ร่ำรวยบ้างมีอายุยืนยาวกับที่เป็นเศรษฐีบ้างก็อายุสั้นในพวกคนยากจนบ้างก็ตายแต่อายุยังน้อยและคนที่ทุกข์เข็นบ้างก็มีอายุยืนนานอยู่จนแก่เฒ่าบางคนเกิดได้ไม่นานก็ให้มีอันต้องตกน้ำตายบางพวกคิดมากกลัดกลุ่มจนจิตดับและบ้างที่มีอายุได้ไม่กี่วันเดือนปีก็ถึงแก่ชีวิตคนซึ่งมีอายุเวลาตายต่างๆกันนอกจากนี้ยังมีคนจำพวกที่ต้องตายโดยการกระทำความผิดกฎหมายของบ้านเมืองตลอดจนพวกที่ถูกคนฆ่าตายที่กล่าวแล้วทั้งหมดเป็นภาระหน้าที่ของศาลคณะกำหนดอายุรวมให้ทั้งตายในทางดีและร้ายตามผลกรรมที่พวกเขาก่อกระทำไว้แต่ยังมีจำพวกที่เรียกว่าตายโหงหรือตายก่อนกำหนดเนื่องจากมนุษย์จำพวกนี้ได้เกิดเป็นคนทั้งทีไม่รู้จักระวังรักษาชีวิตกลับพาตัวเองไปหาที่ตายด้วยความขนองบางก็ประมาทเลินเล่อขณะปฏิบัติหน้าที่การงานทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องพลอยตายไปด้วยและการตายของคนจำพวกนี้ไม่ได้ตายตามที่ศาลกำหนดอายุให้แต่อย่างใดศาลที่ 6คณะจัดประกอบกรรมมีหน้าที่จัดประกอบการเป็นพ่อลูกและสามีภรรยาในพวกที่จะไปสู่การเกิดเป็นมนุษย์และตลอดชีวิตของการมีบุตรจะได้บุตรธิดาที่ดีมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้บังเกิดเกล้าหรือจะได้ลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่กับการแต่งงานจะได้ภรรยาที่เป็นคนดีหรือชั่วร้ายเรื่องเหล่านี้มีสาเหตุและความเป็นมาจากผลของกรรมคือมีสาเหตุที่ต้องทำให้พวกเขาไปสู่การเกิดกับผลของกรรมที่พวกเขากระทำไว้ต่อกันดังเช่นนายกเมื่อยังมีชีวิตอยู่เป็นผู้ให้เงินยืมแก่นายขอแต่นายขอต้องล้มตายซะก่อนที่จะใช้เงินคืนให้แก่นายกและนายขอไม่ได้ก่อกรรมบาปหนาใดไว้ครั้นเมื่อวิญญาณนายขอจะต้องไปเวียนเกิดเป็นมนุษย์อีก
เรื่องนี้ตามกฎแห่งยมโลกได้กำหนดไว้ว่าต้องให้นายขอไปเกิดเป็นบุตรเพื่อตอบแทนบุญคุณนายกโดยที่นายขอจะเป็นลูกที่ดีมีความกตัญญูกตเวทีและเป็นผู้ที่กอบกู้ฐานะครอบครัวในกรณีเช่นนี้เรียกว่าได้รับการใช้หนี้จากบุตรหรือธิดาสำหรับกรณีตรงกันข้ามกับข้างบนนี้ก็คือเมื่อนายกยังมีชีวิตอยู่ได้ใช้อุบายหลอกลวงหรืออาศัยอำนาจอิทธิพลบังคับเอาทรัพย์สินเงินทองไปจากนายขอและในที่สุดนายขอต้องตายลงด้วยความโกรธแค้นจากนั้นดวงวิญญาณนายขอได้นำความขึ้นร้องทุกข์ต่อองค์สมเด็จพญายมและเรื่องนี้ตามกฎแห่งยมโลกอนุญาตให้นายขอไปเกิดเป็นบุตรนายกเพื่อล้างผลาญทรัพย์สมบัติของนายกโดยการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยและเที่ยวเตร่เสเพลในกรณีนี้เรียกว่าเป็นการทวงหนี้ของบุตรหรือธิดาส่วนเรื่องระหว่างสามีกับภรรยาก็เช่นเดียวกันบางได้แต่งงานกับหญิงที่ดีมาเป็นสีภรรยากับยังเป็นแม่ที่ดีของลูกด้วยแต่บางต้องแต่งงานกับหญิงที่ปราศจากคุณสมบัติของความเป็นแม่บ้านอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่มาจากสาเหตุเดียวกันหากแต่เกิดจากผลกรรมที่กระทำความดีหรือชั่วผลักดันให้เป็นไปเมื่ออดีตชาติสร้างเหตุไว้อย่างไรชาตินี้ก็ต้องรับผลเช่นนั้นไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่น้อยที่กล่าวมาแล้วเป็นภาระหน้าที่ของศาลคณะที่ 6ศาลที่ 7คณะกำหนดกรรมและควบคุมมีภาระหน้าที่กำหนดและควบคุมวิญญาณที่จะไปสู่การเกิดเป็นคนและสัตว์ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลโดยได้จดบันทึกลงทะเบียนไว้ดังเช่นถ้าชาวโลกที่สร้างคุณงามความดีและบุญกุศลไว้มากควรจะกำหนดให้ไปสู่การเกิดเป็นคนมั่งมีสีสุขได้กี่ชาติเกิดสำหรับในคนที่ก่อกรรมบาปหนาเอาไว้จะต้องได้รับความทุกข์ยากแร้นแค้นสักกี่ชาติพบนอกจากนี้พวกที่ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าไว้มากควรจะกำหนดให้ตกลงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจำพวกไหนและนานช้าเท่าไหร่จากนั้นจะให้คืนร่างเป็นมนุษย์เดิมหรือให้ตกเป็นสัตว์1 ใน 4ประเภทตลอดไปเช่นเป็นสัตว์ที่เกิดจากพันธุ์ไข่ความชื้นและสัตว์กลายทั้งนี้เป็นกฎแห่งยมโลกที่กำหนดไว้แน่นอนเพราะฉะนั้นจึงกล่าวกันว่าไม่มีใครที่จะหนีให้รอดพ้นจากกฎแห่งกรรมไปได้สำหรับผู้ที่ได้ไปเกิดเป็นคนเศรษฐีหากมีอันก่อกรรมชั่วร้ายขึ้นอย่างกระทันหันและในคนที่ลำบากทุกข์ยากเข็ญแต่สามารถประพฤติชอบปฏิบัติธรรมได้จากการเปลี่ยนแปลงไปในมุมหักของคน2 จำพวกที่กล่าวนี้ไม่ได้อยู่ในกำหนดของศาลหากแต่เป็นเรื่องภายในจิตใจของพวกเขาแต่ละคนและจากเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนี้เพราะเป็นไปตามที่กล่าวกันไว้ว่าหลงเริงอีกประมาทจะขาดสุขถึงยากทุกข์แม้นภาคเพียรจักเปลี่ยนสีอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มีเทพเจ้าแห่งดาวเหนือทรงเป็นองค์พระผู้ดูแลความประพฤติของสัตว์โลกซึ่งจะนำพฤติการของคน2 จำพวกนี้ขึ้นกราบทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์เพื่อขอพระราชทานวินิจฉัยและมีพระราชบัญชาให้สมเด็จพญายมเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดกำหนดกรรมใหม่ได้ศาลที่ 8คณะส่งมอบไปสู่การเกิดมีภาระหน้าที่จัดส่งมอบสัญลักษณ์และควบคุมให้วิญญาณไปสู่การเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์เนื่องจากวิญญาณที่จะต้องไปสู่การเกิดตามกำหนดกรรมนั้นจะต้องมีหลักฐานของการไปเกิดอย่างถูกต้องพร้อมมูลกล่าวคือหลังจากคนตายแล้วดวงวิญญาณของผู้ตายจะต้องผ่านการถูกสอบสวนและดำเนินคดีจากศาลาวาการมหานรกต่างๆในยมโลกครั้นถึงเวลาที่จะต้องเวียนไปสู่การเกิดและหลังจากผ่านการตรวจสอบบันทึกลงทะเบียนไว้กับศาล7 คณะดังกล่าวแล้วข้างต้นยังต้องควบคุมส่งมาให้ศาลคณะที่ 8แห่งนี้อีกเพื่อมอบหลักสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ให้แก่วิญญาณที่จะไปสู่การเกิดตามที่ศาลกำหนดเช่นวิญญาณที่ศาลกำหนดให้เป็นข้าราชการจะได้รับมอบตราศาลไปสู่การเกิด
วิญญาณที่ศาลกำหนดให้ไปเกิดเป็นปัญญาชนจะได้รับเครื่องเขียนเป็นหลักฐานวิญญาณที่ศาลกำหนดให้ไปเกิดเป็นพ่อค้าพาณิชย์จะได้รับมอบเครื่องคิดเลขเป็นสัญลักษณ์วิญญาณที่ศาลกำหนดให้ไปเกิดเป็นเกษตรกรจะได้รับเครื่องอุปกรณ์การเกษตรและวิญญาณที่ศาลกำหนดให้ไปเกิดเป็นช่างจะได้รับมอบเครื่องมือช่างเป็นสัญลักษณ์ไปสู่การเกิดสำหรับพวกวิญญาณที่ศาลกำหนดให้ไปสู่การเกิดเป็นสัตว์สี่เท้ากับสัตว์ปีกและประเภทอื่นๆต่างจะได้รับสัญลักษณ์ของความเป็นสัตว์ประเภทนั้นๆไปสู่การเกิดเช่นหนังกับขนสัตว์เป็นต้นทั้งหมดเมื่อได้รับหลักฐานซึ่งเป็นสัญลักษณ์โดยถูกต้องจึงอนุญาตให้ไปเกิดได้และหลักฐานเครื่องมือที่มอบให้สำหรับประกอบอาชีพตลอดจนจังหวะโอกาสอาชีพของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันทั้งสิ้นและทั้งหมดนี้เป็นภาระหน้าที่ของศาลคณะที่8ศาล8คณะในสถานวัตกรรมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดมีหน้าที่ตรวจสอบและมอบหลักฐานให้มวลวิญญาณไปสู่การเกิดเป็นสัตว์โลกและเมื่อเหล่าวิญญาณต้องตกสู่วงล้อเวียนว่ายจะกล่าวได้ทันทีว่าทุกข์เพราะฉะนั้นจึงเรียกกันว่าเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์เนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วเรื่องของการเวียนว่ายนี้รอไว้วันหน้าจะได้เชิญท่านไปชมพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้ทราบอีกต่อไปเนื่องจากหมดเวลาแล้วจะเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงอาตมาขอพระทัยสมเด็จพระยายมที่ประธานการอธิบายให้ทราบเป็นการรบกวนสมเด็จพระยายมอย่างมากและยังต้องเสด็จมาอธิบายให้ฟังด้วยกระผมขอกราบขอบพระทัยและขอทูลลาขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอียดเสียงลงจากพุ่มตะบูได้กายทดสู่ร่างพระคัมภีร์นี้ล้ำค่าอย่าคิดปานสอนผู้อ่านให้ทำใจมุ่งใฝ่ธรรมการเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลกได้ดำเนินมาถึงศาลาว่าการพยายมที่10และตลอดเวลาเกือบ2 ปีที่แล้วมาบรรดาชาวสานุสิทธิ์ทั้งหลายต่างสนับสนุนพร้อมกับให้ความร่วมมือสร้างหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้สำหรับบุคคลภายนอกจะคิดว่าไปเกณฑ์เอาคนมายืนรายล้อมอยู่หน้ากระบะทรายในศาลาเสี่ยเฮียงตึงจะมีความหมายอะไรเรื่องนี้ใครจะคิดยังไงก็ตามแต่ความเป็นจริงแล้วความหมายในการยืนในที่นี้ก็คือให้ทุกคนทำตัวทำใจให้ซื่อตรงบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตของมนุษย์ที่พึงประพฤติปฏิบัติโดยทั่วไปแต่ที่สานุสิทธิ์มายืนปฏิบัติหน้าที่เพื่อการกุศลนี้
ยังอดทนยืนให้ตัวตรงไม่ได้บ้างก็เอียงไปและเอียงมาเพราะทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามใจชอบโดยไม่มีระเบียบแบบแผนทั้งยังขาดความเชื่อมั่นนอกจากนี้ยังคิดจะเอาแต่ความสะดวกสบายเหมือนกับนอนอยู่บนเตียงโซฟาถ้าว่าการปฏิบัติธรรมในลักษณะนี้แล้วจะสำเร็จถึงขั้นมรรคผลได้อย่างไรและถึงแม้จะสำเร็จได้ก็เป็นเพียงแค่เทวดาที่มีแต่ความเกียจคร้านหรือเหมือนกับพวกผีวิญญาณที่เที่ยวเร่ร่อนเท่านั้นเพราะวิธีการปฏิบัติดังกล่าวไม่สามารถจะนำมาใช้เป็นตัวอย่างของการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นออกไปสู่สุคติภพได้เอี้ยสิงเจ้าวัติคาพูดนี้ถูกไหมตามที่พระอาจารย์พูดถูกต้องแล้วขอรับบุคคลที่ไม่มีฐานยืนก็เหมือนเป็นคนที่เลื่อนลอยปราศจากหลักยึดเหนี่ยวและในคนที่ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องพูดถึงผู้ที่ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวถึงแม้จะนั่งนอนยืนเดินก็ยังฟุ้งซ่านหาความสงบสุขไม่ได้ฉะนั้นในผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจำต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวและเชื่อมั่นเพื่อควบคุมอารมณ์จิตใจให้สงบนิ่งเอาไว้เอี้ยสิงเตรียมตัวขึ้นพุ่มดอกบัวในวันนี้เราจะเดินทางไปดูเหตุการณ์ที่ศาลาว่าการพญายมพิสิทธิ์ต่อไปกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับเอาละทีละเอี้ยสิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กระผมขอกราบถวายสมเด็จองค์พญายมแห่งศาลาว่าการที่10ขอรับเสี่ยงเซ็งไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบายวันนี้ขอต้อนรับท่านทั้งสองเสด็จมาเป็นเกียรติอีกครั้งด้วยความยินดีอย่างยิ่งเมื่อวันก่อนไปชมสถานวัตกรรมและได้ชี้แจงภาระหน้าที่ของศาลแต่ละคณะให้ทราบแล้วสำหรับวันนี้จะได้ไปดูการแจกน้ำให้วิญญาณดื่มลืมอดีตชาติก่อนไปสู่การเกิดที่ศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายกับชมเหตุการณ์มวลสัตว์โลกออกไปสู่การเวียนว่ายบนหกทางจากสถานที่จริงจากมีเวลาอันจำกัดเราจะไปดูกันเดี๋ยวนี้เลยกระผมขอขอบพระทัยที่สมเด็จพญายมเสด็จออกมาให้การต้อนรับพร้อมทั้งชาวพระราชบริพารทุกพระองค์ได้เมตตาให้คำแนะนำเป็นอย่างดีครับขณะนี้ทั้งคณะกำลังเดินผ่านสถานวัตกรรมที่เคยเข้าไปดูมาแล้วเมื่อวันก่อนแต่มาวันนี้ได้เห็นฝูงชนจำนวนมากมีทั้งชาวตะวันออกตะวันตกมากมายหลายชาติภาษาและเผ่าพันธุ์ท่านพญายมครับพวกเขากำลังเตรียมตัวออกไปสู่การเกิดกันหรือถูกต้องชาวโลกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้และเมื่อถึงแก่ความตายแล้วดวงวิญญาณของพวกเขาจะต้องมาผ่านการดำเนินคดีและถูกลงโทษทรมานจากศาลาวาการและขุมนรกต่างๆในยมโลกซึ่งศาลาวาการมหานรกในยมโลกเหมือนกับศาลโลกที่โลกมนุษย์ต่อเมื่อพ้นโทษแล้วและจะไปสู่การเวียนเกิดตามผลกรรมที่กระทำไว้ดวงวิญญาณทุกชาติภาษาต้องมาขอรับเอกสารใบอนุญาตก่อนจึงจะไปสู่การเกิดได้และก็เช่นเดียวกันถ้าชาวโลกประเทศหนึ่งจะไปยังอีกประเทศหนึ่งจำต้องมีพาสปอร์ตแสดงเป็นหลักฐานก่อนออกเดินทางทั้งคณะได้เดินผ่านมาถึงหน้าศาลที่8เป็นศาลคณะทรงมอบสู่การเกิดที่นี่ยิ่งมีฝูงชนหนาแน่นมากราวกับว่าพวกเขากำลังรอขึ้นรถโดยสารที่สถานีต้นทางพวกนี้กำลังรอขึ้นไปบนวงล้อเวียนว่ายเพื่อไปสู่การเกิดเหมือนกับชาวโลกที่ซื้อตั๋วโดยสารและกำลังรอขึ้นรถที่สถานีต้นทางและต่างมีจุดหมายปลายทางที่ไปแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน
ซึ่งก็เหมือนกับวิญญาณเหล่านี้ก็กำลังจะหมุนเวียนไปสู่การเกิดในภูมิภาคหรือตามชาติประเทศต่างๆของโลกสมเด็จพระจีฮุกตามที่ท่านพูดถูกต้องแล้ว โดยทั่วไปหลังจากคนหมดอายุลงดวงวิญญาณต้องผ่านการสอบสวนดำเนินคดีจากศาลาว่าการมหานรกต่างๆเมื่อเสร็จสิ้นคดีและพ้นโทษแล้วจากนั้นต้องแล้วแต่ผลกรรมของแต่ละคนที่กระทำไว้ทั้งดีและชั่วเป็นเครื่องกำหนดไปสู่การเกิดและบนเส้นทางของการไปเวียนว่ายนั้นไม่มีการให้ความเมตตากรุณาหรือผ่อนผันใดๆทั้งสิ้นถึงแม้จะขึ้นไปอยู่ในวงล้อและเวียนว่ายไปบนเส้นทางเดียวกันแต่จุดหมายปลายทางคือถิ่นที่ลงไปสู่การเกิดนั้นต่างกันทั้งนี้ต้องแล้วแต่บุญบาปของแต่ละคนที่สร้างทำไว้และตลอดเวลาของการดำรงชีวิตต้องอยู่ภายในขอบเขตภาวะแวดล้อมตามผลกรรมที่ตนกระทำไว้เมื่ออดีตชาติเท่านั้นท่านสุทธยายมครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้นมีชาววิญญาณเข้าไปออกกันอยู่อย่างเนืองแน่นดูเหมือนพวกเขากำลังกินน้ำกันอยู่เพราะอากาศที่นี่ร้อนอบอ้าวมากกระผมกำลังหิวน้ำอยู่พอดีจะเข้าไปขอดื่มแก้กระหายสักถ้วยได้หรือไม่เอียเสียงเซ็งเจ้าดื่มน้ำที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดที่เจ้าเห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายกำลังแจกน้ำให้พวกวิญญาณที่จะไปเกิดดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องในอดีตชาติโดยเฉพาะเท่านั้นแต่ถ้าเจ้าดื่มน้ำนี้ลงไปเมื่อกลับไปถึงโลกมนุษย์แล้วเจ้าไม่ต้องกลายเป็นคนปั๊มๆเป๋อๆไปเลยมีพิษสงร้ายแรงถึงขนาดนั้นเชียวหรือขอรับเอียเซิงอย่าทำเป็นล้อเล่นสมเด็จพระยายมท่านไม่ได้พูดล้อเล่นนะไม่พูดล้อเล่นกับเจ้าเลยที่ศาลาแห่งนั้นมีป้ายเขียนไว้ว่าศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายขอสมเด็จพระยายมได้โปรดประทานแนะนำเรื่องของสถานที่แห่งนี้ให้ทราบจะได้หรือไม่ขอรับได้ศาลาแจกน้ำแห่งนี้อยู่ในความปกครองดูแลของสมเด็จเจ้าแม่พระพายทั้งนี้โดยองค์สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ทรงมีพระราชบัญชาให้สมเด็จเจ้าแม่พระพายจัดหาน้ำให้วิญญาณดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องในอดีตชาติทั้งหมดก่อนไปสู่การเกิดเพราะถ้าไม่ดื่มน้ำนี้ก่อนและหลังจากไปเกิดแล้วผู้เกิดจะจำความในอดีตชาติได้ถ้าหากต้องเป็นไปเช่นว่านี้เด็กทั้งหลายจะต้องติดตามค้นหาญาติสนิทของตนจะเป็นเหตุก่อให้เกิดการขาดความมีระเบียบตามลำดับญาติระหว่างผู้อาวุโสกับเด็กภายในครอบครัวทั่วไปบางก็ติดตามถามหาคู่ศัตรูเพื่อล้างแค้นแก่กันซึ่งจะทำให้เกิดเหตุโกลาหลวุ่นวายไปทั่วพิภพด้วยเหตุนี้จึงได้เนรมิตน้ำให้วิญญาณดื่มก่อนไปสู่การเกิดเพื่อจะให้ลืมเรื่องในอดีตชาติทั้งหมดน้ำชนิดนี้มี5 รสผสมกันคือหวานเผ็ดขมเปรี้ยวและเค็มหลังจากวิญญาณดื่มแล้วแม้แต่ทิศทางก็จำไม่ได้ต้องหลงลืมมึนเมาเดินกระเซาะกระเซิงส่วนเซในที่สุดก็ต้องพาตัวเองตกลงไปหมุนอยู่ใน6 ช่องทางของวงล้อเวียนว่ายซึ่งเป็นทางไปสู่การเวียนเกิดของสัตว์โลกน้ำดื่มสำหรับให้ลืมเรื่องในอดีตชาตินี้ก็คือน้ำดับความทรงจำหลังจากดื่มแล้วนอกจากทำให้ต้องหลงลืมไปหมดทุกเรื่องผู้ดื่มยังล้มลุกคลุกคลานและสิ่งนี้ที่โลกมนุษย์ก็มีอยู่เหมือนกันท่านพระอาจารย์เรื่องนี้กระผมจะไม่เคยได้ยินใครพูดมาก่อนน้ำดื่มให้ลืมอดีตชาติที่ศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายก็เล่านะล่ะเอียดเช่นเจ้าเคยเห็นคนกินเหล้าเกินขนาดจนเมามาแล้วไม่ใช่หรือแม้แต่ทิศทางก็จำไม่ได้เดินไม่ถูกและมักจะเข้าบ้านผิดอยู่เสมอคนที่เมาเหล้าเหมือนไม่มีจิตใจอยู่ในตัวสำหรับพวกวิญญาณเหล่านี้ก็เพราะความมึนเมาจึงสามารถส่งเข้าไปสู่ทางเวียนว่ายได้มิฉะนั้นแล้ว
วกวิญญาณที่จะไปเกิดรู้ตัวว่าตนต้องไปเกิดอยู่ในทางร้ายเช่นต้องไปประสบกับความลำบากและทุกข์เข็ญแล้วใครจะยอมไปสู่การเกิดล่ะคนที่เมาเหล้าแม้แต่ท้องทะเลอันกว้างยังกล้ากระโดดลงไปได้และผู้วิญญาณที่ดื่มน้ำดื่มอดีตชาติแล้วก็ไม่กลัวแม้กระทั่งวงล้อเวียนว่ายตลอดจนทั้งน้ำและไฟลองคิดดูทีเลยว่าพวกเขามีความกล้าขนาดไหนสำหรับคนเมานั้นกว่าจะสั่งเมาได้ก็ต้องไปรุ่งขึ้นเขาอีกวันนึงจึงเหมือนกับพวกวิญญาณที่เดินเซ่อซ่าเปะปะเข้าไปด้วยความหลงลืมมึนเมาจนต้องตกเข้าไปอยู่ในวงล้อเวียนว่ายโดยไม่รู้สึกตัวและกว่าจะรู้สึกตัวได้ในทันทีก็ปรากฏว่าตนได้ไปอยู่ยังอีกภพโลกหนึ่งแล้วซึ่งอยู่ท่ามกลางระหว่างฟ้ากับดินในเมื่อน้ำสำหรับดื่มเพื่อให้ลืมอดีตชาติมีพิษสงร้ายแรงถึงขนาดนี้หลังจากคนตายแล้วและดวงวิญญาณจะต้องกลับไปเกิดใหม่แล้วใครจะกล้าดื่มอีกล่ะขอรับเอียเสียงเสงยังไม่เรื่องที่เจ้าไม่เข้าใจอีกกล่าวคือหลังจากพวกวิญญาณต้องผ่านการถูกดำเนินคดีจากศาลาวาการมหานรกต่างๆในยมโลกแล้วต้องเดินทางมาถึงที่นี่พวกเขาต่างมีความหิวกระหายกันอย่างมากและที่ตั้งของศาลาวาการที่10อยู่ใกล้โลกมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามบริเวณภายนอกศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายมีอากาศชนิดหนึ่งทำให้เกิดความรู้สึกร้อนอบอ้าวฉะนั้นเมื่อพวกวิญญาณเดินทางมาถึงที่นี่จึงคิดอยากจะเข้าไปขอน้ำดื่มแก้กระหายในศาลาเมื่อเป็นเช่นนี้มีเหรอที่จะไม่พาตัวเองเข้าไปติดกับดักดังเช่นถ้าในฤดูร้อนเจ้าต้องเดินทางไกลและเห็นศาลาพักร้อนซึ่งอยู่ไม่ห่างนักกับได้เตรียมน้ำเย็นไว้สำหรับให้คนที่เดินทางผ่านแวะเข้าไปกินโดยไม่ต้องเสียเงินดังนั้นจะไม่มีเดินเข้าไปขอน้ำกินแล้วเหรอบางคนกินถ้วยเดียวยังบ่นว่าน้อยเกินไปด้วยซ้ำบางก็ดื่มลงไปพรวดเดียวจนหมดถ้วยด้วยความหิวกระหายหากยังมีวิญญาณบางพวกที่รู้และฉลาดมากถึงแม้จะมีความหิวกระหายก็ตามแต่รู้ว่าน้ำชนิดนี้ดื่มแล้วทำให้ลืมเรื่องอดีตชาติทั้งหมดจึงไม่ยอมเดินเข้าไปขอน้ำดื่มในศาลาคงยืนดูอยู่ภายนอกบริเวณเท่านั้นแต่ว่าตรงพื้นดินที่วิญญาณตนนั้นยืนอยู่จะมีตะขอเหล็กพุ่งขึ้นเกี่ยวขาเอาแน่นจนไม่สามารถจะเคลื่อนไหวดิ้นหนีไปไหนได้แล้วนักการยมบาลหญิงของสมเด็จเจ้าแม่พระพายจะเข้าทำการจับกุมพร้อมกับใช้น้ำลืมอดีตชาติกรอกเข้าปากและนี่ก็เรียกว่าเชิญให้ดื่มแต่ไม่ดื่มเกรงลืมเรื่องแม่ขัดขืนจึงจับกรอกยิ่งชอบช้ำในเมื่อดื่มน้ำชนิดนี้แล้วทำให้ลืมเรื่องในอดีตชาติทั้งหมดได้แต่เพราะอะไรขณะนี้ที่โลกมนุษย์มีเด็กๆที่เกิดได้ไม่นานต่างก็มีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ดีกว่าเด็กๆสมัยก่อนๆมากจะเป็นเพราะน้ำชนิดนี้ได้เสื่อมคลายคุณภาพลงแล้วใช่หรือไม่ขอรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีข้อที่เอียเสียงเสงไม่รู้และเหตุผลก็คือตั้งแต่ยุคต้นตลอดมาจนบัดนี้คนต้องผ่านการเวียนว่ายตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วนกับผ่านการดื่มน้ำให้ลืมเรื่องในอดีตชาติไม่น้อยครั้งเช่นกันต่อเมื่อดื่มนั้นเข้าก็ติดเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นจึงทำให้เด็กที่เกิดในสมัยนี้มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมมากดังที่เรียกกันว่าเด็กเจ้าปัญญาทั้งนี้เพราะดื่มน้ำลืมอดีตชาติมากครั้งจนกลายเป็นความเคยชินซึ่งทำให้มันสมองของพวกเขาไวฉลาดปราดเปรื่องแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องดีเอียเสียงเสงเจ้าเคยเห็นคนกินเหล้าจนติดเป็นนิสัยแม้จะดื่มเป็นโหลก็ยังไม่เมาคนจำพวกนี้จิตใจตายด้านขาดความรับผิดชอบของการเป็นมนุษย์ที่พึงจะมีฉะนั้นที่โลกมนุษย์ในปัจจุบันนี้คนที่ขาดเมตตาธรรมไม่มีศีลสัตย์นับวันจะยิ่งทวีมากขึ้นแต่สำหรับคนที่มีความฉลาดปราดเปรื่องมากเกินไปคนจำพวกนี้มักจะง่ายต่อการหลงผิด
ซึ่งเป็นภัยแก่ตนเอง ด้วยเหตุนี้ในคนจำพวกที่มีเล่ห์เหลี่ยมรอบผู้ฉลาดหลักแหลมจึงไม่มีอะไรจะให้เป็นที่น่ายินดีนักขอรับที่แท้ความจริงก็เป็นเช่นนี้เองเนื่องจากถึงเวลาที่จะต้องเดินทางกลับแล้วสำหรับเรื่องการเวียนว่ายใน6 ช่องทางของวัฏจักรรอไว้วันหน้าจะมาขอเข้าชมอีกครั้งกระผมขอขอบพระทัยที่สมเด็จพญายมประทานคำอธิบายทั้งเหตุและผลกับความลี้ลับในยมโลกให้เป็นที่เข้าใจแก่สัตว์โลกทั้งมวลและเรื่องที่ท่านอธิบายให้ทราบแล้วนี้ไม่สามารถจะหารู้ได้ที่โลกมนุษย์กระผมขอกราบทูลลาไปก่อนขอรับในเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ท่านทั้งสองจะเดินทางกลับก็เชิญและหวังว่าท่านจะเสด็จมาชมอีกเอียซิงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวเตรียมเดินทางกลับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียนตึงแล้วเอี้ยเซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราจากร่างคนทนทุกข์นานสร้างบุญทานประพฤติธรรมประเสริฐล้นใช้หนังคลุมเอาเขาสวมอัปรีชนเวียนเกิดบนบกน้ำอยู่ร่ำไปเอียสิวันนี้เตรียมตัวเดินทางไปยมโลกรีบขึ้นพุ่มดอกบัวขอรับพระอาจารย์แต่ถ้าจะไม่พูดคุยอะไรให้ชาวโลกฟังสักเล็กน้อยก่อนหรือครับคนพูดมากถ้าพลาดพลั้งต้องเสียหายหากปากร้ายจะมีโทษโอทภัยฉะนั้นควรพูดน้อยกับพูดแต่สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ยังดีกว่าถ้าพูดมากและพูดสิ่งที่ไร้สาระแก่นสารจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยถูกต้องขอรับพระอาจารย์กระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเอียเซิงถึงแล้ววันนี้เรามาศาลาว่าการที่10อีกครั้งเพื่อดูเหตุการณ์ตามความเป็นจริงของพวกวิญญาณที่เวียนว่ายไปสู่การเกิดจากภพทางเจ้าต้องตั้งใจให้ดีขณะนี้สมเด็จพญายมแห่งศาลาว่าการที่10พร้อมคณะเสด็จมาให้การต้อนรับเราแล้วกระผมขอกราบถวายสมเด็จพญายมพร้อมข้าราชบริพารทุกพระองค์ขอรับวันนี้ขอต้อนรับท่านทั้งสองเสด็จมาเป็นเกียรติยังศาลาว่าการแห่งนี้อีกครั้งด้วยความยินดีคราวก่อนท่านได้ชมที่ศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายแล้วสำหรับวันนี้จะนำท่านไปชมเหตุการณ์ที่
วงล้อเวียนว่ายเชิญสมเด็จพระจี้ฮุกกับอีเสียงเสงได้ข้าจะนำท่านไปเดี๋ยวนี้ ขอขอบพระทัยสมเด็จพญายมจวงหลุงอ้วงพระผู้เป็นเจ้าแห่งวัฏจักรพระผมมารบกวนทำให้ท่านเสียเวลานำไปชมและยังต้องอธิบายให้ทราบอีกครั้งเอียเสียงเสงไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องให้ความร่วมมือเพื่อชี้แจงให้สัตว์โลกได้เข้าใจเพราะชาวโลกบางจำพวกทำไมเลิกกระทำความมิชอบเสียโดยเร็วแล้วหันกลับมาประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมแล้วก็วงล้อเวียนว่ายยังไม่มีวันเวลาที่จะหยุดหมุนได้แต่ก็นั่นแหละเป็นเคราะห์ร้ายของชาวโลกเองมากกว่าในลำแม่น้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้ามีน้ำเป็นสีแดงกับมีคลื่นกระเพื่อมขึ้นลงเป็นเพราะเหตุใดขอรับที่นี่เรียกว่าลำน้ำแดงเป็นสายน้ำเลือดกามที่ไหลมาจากการเสพเมถุนของสัตว์โลกเอี้ยเสียงเสงเจ้าดูสิมีคลื่นน้ำกระเพื่อมขึ้นลงเหมือนกับสัตว์โลกกำลังร่วมประเวณีมากบ้างน้อยบ้างไม่แน่นอนที่ชายฝั่งลำแม่น้ำยังมีอีกสิ่งหนึ่งรูปร่างคล้ายวงล้อและหมุนอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งใดขอรับนั่นแหละวงล้อเวียนว่ายซึ่งก็คือเครื่องเพศในสัตว์โลกเพศแม่กำลังลอยปริมอยู่ในลำแม่น้ำแดงและหมุนอยู่ตลอดเวลาทางด้านโน้นเพราะอะไรยังต้องมีสะพานอีกด้วยขอรับเอี้ยเสียงเสงศาลาวาการที่10เป็นที่ดำเนินการให้วิญญาณไปเกิดฉะนั้นเมื่อดวงวิญญาณเดินทางมาถึงที่นี่จึงสิ้นสุดของการอยู่ในยมโลกแล้วส่วนสะพานที่จะเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นสะพานสำหรับให้วิญญาณแยกออกไปเกิดอย่างภูมิภาคต่างๆของโลกตามผลกรรมแต่ละคนกระทำไว้สะพานที่เห็นอยู่ข้างหน้าทั้งหมดคือสะพานทองเงินหยกหินไม้และไม้ไผ่รวม6สะพานแต่ละสะพานใช้วัสดุต่างๆกันและแยกประเภทดังต่อไปนี้สะพานทองที่1สำหรับชาวโลกที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบกับได้สร้างสมบุญกุศลเอาไว้มากเมื่อหมดอายุไขลงและหลังจากทางการยมโลกตรวจสอบเพิกถอนคดีแล้วจะมีเทพเป็นผู้นำไปท่องเที่ยวตามขุมนรกต่างๆทั่วยมโลกจะหากนั้นต้องมาผ่านสะพานทองแห่งนี้เพื่อขึ้นไปสู่สวรรค์ส่วนนักบวชผู้บรรลุธรรมหรือผู้ปฏิบัติธรรมจนสำเร็จมรรคผลเมื่อพ้นกรรมจากทางโลกแล้วบางจะเสด็จไปสู่นิพพานโดยตรงจากเขตกันชนแดนระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลกไม่จำเป็นต้องมาผ่านสะพานแห่งนี้สะพานเงินที่2สำหรับชาวโลกที่ทำบุญสร้างกุศลและประพฤติดีปฏิบัติธรรมะระดับปานกลางเมื่อสิ้นอายุไขแล้วจะได้ไปฝึกธรรมะสถานที่ตั้งอยู่ในยมโลกเมื่อฝึกครบกำหนดและสอบผ่านได้จากนั้นไปอาบน้ำชำระล้างจิตใจกายทิพย์ที่น้ำตก9 สายเสร็จแล้วมาผ่านสะพานเงินแห่งนี้เพื่อกลับไปรับตำแหน่งหน้าที่เป็นเทพผู้ดูแลทุกสุขของชาวโลกสะพานยกที่3สำหรับให้ชาวโลกที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบกับได้ทำบุญสร้างทานสะสมเอาไว้ต่อเมื่อหมดอายุลงและผ่านการตรวจสอบตัดสินพิพากษาคดีจากศาลาวาการต่างๆเสร็จสิ้นแล้วครั้นถึงกำหนดที่จะต้องไปเกิดโดยจะได้ไปอยู่ในภาวะแวดล้อมที่ดีมั่งมีสีสุขดวงวิญญาณของผู้นั้นจะต้องมาผ่านสะพานยกแห่งนี้เพื่อเข้าวงล้อเวียนว่ายไปสู่การเกิดสะพานหินที่4สำหรับให้ชาวโลกที่สร้างทำคุณงามความดีกับบุญบาปกำกึ่งกันจึงต้องไปเกิดเป็นสามัญชนและต้องมาผ่านสะพานหินแห่งนี้เพื่อเข้าวงล้อเวียนว่ายออกไปสู่การเกิดสะพานไม้ที่5สำหรับชาวโลกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้มากกว่าทำความดีดวงวิญญาณของคนจำพวกนี้ต้องไปเกิดในภาวะแวดล้อมที่ไม่ถูก
จะดีนัก เช่นมีแต่ความทุกข์ยากตรากตรำแร้นแค้นโดดเดี่ยวต้องมาผ่านสะพานไม้แห่งนี้เพื่อเข้าวงล้อเวียนว่ายออกไปสู่การเกิดสะพานไม้ไผ่ที่6สำหรับให้ชาวโลกจำพวกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้อย่างร้ายแรงดังจำพวกที่มีการกระทำขัดต่อพระอาญาฟ้าดินโดยปราศจากคุณธรรมของความเป็นมนุษย์หรือพวกโจรที่ปล้นฆ่าตีชิงกับคนที่กระทำความผิดทางเพศเป็นต้นดวงวิญญาณของคนจำพวกนี้ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทที่เกิดจากคันไข่ความชื้นและสัตว์กลายรวมเป็นสัตว์4จำพวกและต้องมาผ่านสะพานไม้ไผ่เข้าวงล้อเวียนว่ายออกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกระผมขอพระทัยสมเด็จพระยายมได้เมตตาประทานอธิบายให้ทราบขอรับที่บนสะพานทองกับสะพานเงินมีดวงวิญญาณเดินขึ้นไปไม่มากนักส่วนสะพานอื่นๆต่างก็เบียดเสียดขึ้นไปอย่างหนาแน่นราวกับว่าต่างจะเร่งรีบไปทำอะไรให้ทันกับเวลาสำหรับข้าก็เดินอยู่บนสะพานไม้แผ่นเดียวของข้าส่วนพวกเขาก็เดินตามเส้นทางไปสู่ทางโลกของพวกเขาต่างไม่เกี่ยวข้องกันพวกวิญญาณที่จะเข้าไปอยู่ในวงล้อเหล่านี้หลังจากได้ดื่มไม่ลืมเรื่องอดีตชาติแล้วต่างก็มึนโซเซแย่งเดินเบียดขึ้นไปบนสะพานตามที่ตนเลือกไว้และเห็นว่าดีที่สุดแล้วผู้วิญญาณที่กำลังจะไปเกิดนี้บางสวมเสื้อผ้าชุดที่จะไปเกิดเป็นข้าราชการบางก็ถือเครื่องมือที่เป็นช่างเป็นกรรมกรบ้างก็ถือสมุดดินสอออกไปสู่การเกิดนอกจากนี้ยังมีวิญญาณจำพวกที่ถูกคลุมด้วยหนังสัตว์และบ้างก็มีเขาสวมอยู่บนหัวพวกนี้ต่างทำท่าฮึดฮัดแข็งแรงแสดงทีท่าราวกับว่าไปเกิดคราวนี้จะต้องไปอวดความเก่งกล้าดุร้ายที่โลกมนุษย์ให้จงได้พวกเขาล้วนแต่กำลังขาดสติเหมือนคนถือมีดวิ่งตรงเข้าไปหมายจะทำร้ายใครด้วยความบ้าคลั่งโดยไม่คำนึงว่าใครจะอยู่ใครจะตายทั้งยังคุยโอ้อวดความเก่งกล้าบ้าบินของตนอีกด้วยและพฤติกรรมชาวโลกบางจำพวกก็เหมือนกับวิญญาณเหล่านี้ถึงแม้จะรู้ดีว่ามีภัยร้ายรออยู่ข้างหน้าก็ตามแต่ยังคงกระทำตัวเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเพราะฉะนั้นสภาพของการเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรจึงต้องเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้พวกเขาต่างเดินขึ้นไปบนสะพานหยกหินไม้และไม้ไผ่ด้วยความมึนงงมัวเมาแล้วจึงตกเข้าไปอยู่ในวงล้อฉะนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นตัวอีกเลยท่านพญายมขอรับกระผมไม่ทราบว่าพวกเขาเข้าไปสถิตอยู่ในคันแล้วออกไปสู่การเกิดได้อย่างไรเรื่องนี้ชาวโลกสนใจและอยากทราบกันมากข้าจะอธิบายให้เข้าใจโดยละเอียดคือสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกประการจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการสมสู่ระหว่างเพศผู้กับเพศเมียและวงล้อที่ลอยปริ่มอยู่ในลำแม่น้ำแดงนี้ก็เหมือนกับเครื่องเพศของชายหญิงชาวโลกขณะที่หญิงชายมีอารมณ์และกำลังรวมเพศกันอยู่นั้นจิตใจของบุคคลทั้งสองฝ่ายจะหมกมุ่นหลงไหลลืมตัวไปชั่วครู่จนกว่าเลือดน้ำกามจะเคลื่อนออกมาและเลือดน้ำกามนั้นก็เหมือนกับน้ำในลำแม่น้ำแดงนี้เมื่อชาวโลกมีการเคลื่อนไหวสมสู่ทางเพศจะมีคลื่นกระเพื่อมขึ้นลงทำให้วงล้อหมุนเวียนพร้อมกับเกิดพลังดึงดูดขึ้นครั้นพวกวิญญาณที่กำลังมึนเมาเดินหลงขึ้นไปบนสะพานจึงถูกพลังดึงดูดให้ตกเข้าไปอยู่ในวงล้อตามผลกรรมที่แต่ละคนกระทำไว้เพื่อออกไปสู่การเกิดตามภูมิภาคต่างๆของโลกภายในวงล้อมีมดลูกซึ่งเป็นร่างขันของมนุษย์เพศมารดาฉะนั้นเมื่อเลือดกามของชายหญิงเข้าผสมกันจากการรวมประที่พร้อมกับมีพลังดึงดูดทำให้วิญญาณถูกพลังดึงดูดตกเข้าไปสถิตอยู่ภายในวงล้อจึงเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นโดยทั่วไปมนุษย์มีการตั้งครรภ์ประมาณ10 เดือนและเมื่อครบกำหนดร่างวิญญาณที่เจริญเติบโตอยู่ในครรภ์จะเคลื่อนจากมดลูกพร้อมกับน้ำเลือดที่หล่อเลี้ยงผ่านวงล้อเวียนว่ายออกมาสู่ภายนอก
และร้องไห้ด้วยความตกใจกลัว เมื่อลืมตาขึ้นจึงรู้เห็นว่าตนได้มาเกิดยังโลกมนุษย์อีกแล้ว เมื่อชาวโลกมีการตั้งครรภ์มักจะคลื่นเหียนอาเจียนเหมือนเมารถเมาเรือ ทั้งนี้เกิดจากร่างวิญญาณของผู้เป็นบุตรได้ถูกให้ดื่มน้ำลืมเรื่องอดีตชาติจนเกิดความมึนเมาก่อนจะเดินขึ้นสะพานและถูกพลังดึงดูดให้ตกเข้าไปอยู่ในวงล้อนั้นเองสำหรับดวงวิญญาณของคนที่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ตามผลกรรมที่ก่อกระทำไว้เช่นเกิดในสัตว์จำพวกที่เกิดจากคันไข่ความชื้นและสัตว์กลายรวมเป็นสัตว์4จำพวกเนื่องจากสัตว์แต่ละประเภทมีกำหนดเวลาของการตั้งครรภ์และเกิดต่างๆกันต่อเมื่อครบกำหนดแล้วจึงออกจากวงล้อของสัตว์นั้นๆได้ที่แท้ความจริงเป็นเช่นนี้เองเรื่องนี้ถ้าสมเด็จพระยายมไม่เมตตาประทานการอธิบายให้ทราบชาวโลกจะไม่มีใครรู้เรื่องการเวียนว่ายไปสู่การเกิดของมนุษย์และเหล่าสัตว์เลยครับเอียเสียงเซ็งที่บนวงล้อสำหรับให้วิญญาณออกไปสู่การเกิดเป็นสัตว์โลกนั้นจะเห็นสิ่งหนึ่งปรากฏเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมมีวงกลมภายในแสดงถึงความกว้างใหญ่ไพศาลที่ปราศจากขอบเขตของจักรวาลและจากการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจักรวาลทำให้เกิดแสงสว่างกับความมืดซึ่งแสงสว่างกับความมืดนี้เปรียบเสมือนเครื่องเพศของชายหญิงที่เรียกว่าวงล้อฉะนั้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวของวงล้อก็หมายถึงมีการสมสู่ทางเพศจะทำให้มีการเวียนว่ายไปสู่การเกิดอยู่ตลอดเวลาและภายในวงล้อมีทางออกไปสู่การเกิดอยู่6ทางจึงเรียกว่าวัฏจักรของการเวียนว่ายใน6ทางในแต่ละทางกำหนดไว้ดังนี้ทางที่1สำหรับให้ผู้ไปเกิดเป็นเสนาบดีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทางที่2สำหรับให้ผู้เกิดที่เป็นปัญญาชนเกษตรกรช่างกรรมกรและพ่อค้าแม่ขายรวมทั้งชายหญิงม่ายกับผู้ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวทางที่3เป็นทางเส้นทางสำหรับสัตว์ประเภทต่างๆที่เกิดจากคันทางที่4สำหรับสัตว์ประเภทต่างๆที่เกิดจากไข่ทางที่5สำหรับสัตว์ประเภทต่างๆที่เกิดจากความชื้นและทางที่6สำหรับจำพวกที่เกิดเป็นสัตว์กลายเช่นดักแด้เป็นต้นทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ผลกรรมของแต่ละคนที่ก่อกระทำไว้เป็นเครื่องกำหนดให้ไปสู่การเกิดทั้งทางดีและทางร้ายนี้อาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟังโรงงานที่มีอยู่บนโลกมนุษย์ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงกับต่ำสิ่งที่ผลิตออกมานั้นย่อมแตกต่างกันหรือเช่นใช้ไม้ดีใช้ก่อสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนสำหรับอยู่อาศัยได้ส่วนไม้ที่เสียหรือผุใช้สำหรับหุงข้าวต้มแกงได้เท่านั้นและการหมุนเวียนไปสู่การเกิดของพวกวิญญาณก็เช่นเดียวกันที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบและสร้างสมบุญกุศลเอาไว้ก่อนจะได้เส้นทางที่ดีออกไปสู่การเกิดเพราะฉะนั้นสัตว์โลกทั้งหลายจงเร่งรีบแก้ไขสิ่งไม่ชอบทั้งปวงเสด็จเร็วเราประพฤติตนให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมพร้อมกับปลูกฝังสร้างสมแต่กรรมดีไว้เพื่อไม่ต้องเวียนว่ายไปสู่การเกิดอยู่ในเส้นทางที่ชั่วร้ายพระอาจารย์ขอรับทางทั้ง6ที่ไปสู่การเกิดในวงล้อนี้จะไม่มีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นอีกหรือทางทั้ง6ในวงล้อเวียนว่ายยังมีชื่อเรียกอย่างว่าทางไปสวรรค์ทางไปโลกมนุษย์ทางไปสู่อสุรกายภูมิทางไปสู่นรกภูมิทางไปสู่เปรตวิสัยภูมิผีอดและทางไปสู่เดรัจฉานภูมิทั้งหมดนี้เป็นการแยกชั้นและประเภทของดวงวิญญาณเพื่อให้ไปสู่การเกิดยังภพภูมิตามผลกรรมที่แต่ละคนสร้างทำไว้สำหรับทางไปสู่สวรรค์ก็คือทางไปวิมานสวรรค์เป็นเส้นทางที่เสี่ยงกับพระผู้บรรลุธรรมอื่นๆใช้รวมกันหลังจากท่านเหล่านั้นสำเร็จและมรณภาพแล้วก่อนไปพบสวรรค์ท่านไม่ต้องดื่มน้ำให้ลืมเรื่องอดีตช
แต่ต้องมาผ่านวงล้อเวียนว่ายเพื่อเสด็จขึ้นสู่วิมานสวรรค์เรื่องนี้หวังว่าจะได้เป็นที่เข้าใจแก่สัตว์โลกทั้งหลายในองค์พระผู้บรรลุธรรมทั้งหลายถึงแม้จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีความปรารถนาที่จะเมตตาช่วยโปรดสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ฉะนั้นจึงมักเสด็จลงมาสถิตอยู่ในคันเพื่อการสู่การและอุทิศตนให้เป็นแบบอย่างด้วยการประพฤติชอบปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งอบรมสั่งสอนให้สัตว์โลกทั้งมวลกระทำแต่กรรมดีดังองค์พระผู้นำศาสนาต่างๆของโลกกับองค์พระปฐมาจารย์ทั้งหลายเป็นต้นทุกพระองค์ล้วนแต่เป็นผู้บรรลุธรรมมาก่อนแล้วทั้งสิ้นทั้งนี้จะกล่าวได้ว่าเซียนกับพระท่านไม่ได้อยู่ห่างไกลไปจากสัตว์โลกเลยนับตั้งแต่กาลนานมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้มีพระเกษียณและผู้บรรลุธรรมอื่นๆเสด็จลงมาหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตส่งเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมขืนทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าชั่วนิรันดร์ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม ค
อย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น6 ค่ำเดือน 8วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่20 กรกฎาคมพระพุทธศักราช 2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆพร้อมด้วยเครือข่ายท่านสาธุชนสามารถติดตามรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเมื่อท่านดาวน์โหลดได้แล้วท่านสามารถติดตามรับฟังรายการธรรมะจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้หลายสถานีซึ่งในปัจจุบันมีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา
รวมอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนี้50 สถานีและทั้ง50 สถานีนี้ก็ล้วนแล้วแต่เปิดธรรมะให้เราได้สดับรับฟังเป็นประจำทุกวันและท่านสามารถเปิดรับฟัง ขออภัยและท่านสามารถเปิดรับฟังได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยถ้าสถานที่นั้นมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเมื่อวานนี้อาตมาภาพไปร่วมงานเปิดวัดอนามงามศรีสุขุมพัฒน์ตั้งอยู่ที่ตำบลเลยวังใสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยงานเปิดวัดอนามนิกายฝ่ายมหายานซึ่งเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเลยซึ่งเมื่อวานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเดินทางมาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมาในนามของผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกงสุลใหญ่ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและนายกสมาคมพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามก็มาในงานนี้ตลอดจนญาติโยมพุทธบริษัทที่รู้จักศรัทธาในเจ้าอาวาสวัดอนามงามศรีสุขุมพัฒน์นั่นก็คือองค์สรพจนสุนทรหรือท่านเสียงป้อพาซือเจ้าอาวาสวัดธรรมบัญญามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมรูปปัจจุบันท่านมาได้สร้างวัดแห่งใหม่นี้ขึ้นที่ตำบลเลยวังใสดังกล่าวและในงานนี้มีพระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์หลายๆรูปซึ่งแต่ละรูปแต่ละท่านได้คร่ำวอดอยู่ในวงการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลาช้านานมากไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าพระครูมหาชาติเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางปะกงนะโยมนะหลวงพ่อพระครูสุชาติเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามจังหวัดฉะเชิงเทราท่านก็มาถึงแม้ว่าสังขารร่างกายท่านจะไม่พร้อมท่านจะอาพาธแต่ท่านก็มาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชนะฮะเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทก็เมตตาเดินทางมาในงานนี้ด้วยและรูปสำคัญก็คือท่านเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณหรือท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหาสุเทพอกินจโนเจ้าอาวาสวัดสมานราชอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงขอไปจังหวัดชลบุรีและเป็นประธานจัดสร้างวัดไทยในประเทศอินเดียคือวัดไทยมคธพุทธวิปัสสนาวัดไทยสาวัตถีพุทธวิปัสสนาท่านเป็นรองหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลด้วยก็เดินทางมาในงานเมื่อวานนี้ท่านเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณรูปนี้เป็นพระที่มีจิตใจเมตตาใจดีมีความจำเป็นเลิศอาตมาภาพสังเกตท่านเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณ
ที่บอกว่าความจำเป็นเลิศเนื่องจากว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยจำชื่อนามสกุลญาติโยมที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ได้แทบจะทั้งหมดเลยโยมไม่มีที่ญาติโยมที่ไปกับท่านแล้วท่านจะไม่เอ่ยชื่อเห็นท่านใดเดินมาอาจารย์เจ้าคุณจะเอ่ยชื่อนามสกุลตรงหมดนี่ถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของท่านเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณที่ท่านสามารถจดจำชื่อนามสกุลของญาติโยมที่เป็นญาติโยมผู้ใจบุญที่มาร่วมกิจกรรมอยู่เป็นปกติเป็นประจำเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะโยมมีพระมหาเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่อาตมาภาพและท่านทั้งหลายก็น่าจะรู้จักถ้าเอ่ยนามท่านนะครับพระมหาเถระผู้ใหญ่รูปนี้เป็นพระผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาสูงอีกรูปหนึ่งและเป็นพระมหาเถระที่มีความทรงจำเป็นเลิศทำไมถึงกล่าวเช่นนั้นญาติโยมท่านจำชื่อญาติโยมที่ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอกันมาเป็นระยะเวลาแรมปีท่านก็ยังจำชื่อได้เหลือเชื่อจริงๆแต่มันเป็นความจริงญาติโยมตรงนี้แหละเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพระสงฆ์ไทยเราหรือไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าสามารถจดจำชื่อของญาติโยมที่เคยทักทายเคยรู้จักเคยเห็นกันมาในอดีตแล้วห่างเหินกันไปนานมากแต่พอมาเจอปุ๊บเรียกชื่อขานชื่อได้ตรงถูกเนี่ยนะโอ้โหโยมคนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกปลื้มเลยนะโยมอันนี้เป็นสัจธรรมเป็นความจริงนะไม่ว่าใครก็จะเป็นเช่นนี้กันทั้งนั้นคุณสมบัติของพระมหาเถระรูปนี้ที่กล่าวถึงเนี่ยก็เช่นกันเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาเป็นที่เลื่อมใสเป็นที่เคารพอย่างยิ่งของทั้งพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาประชาชนคนทั่วๆไปโดยธรรมชาติไม่ต้องไปมีอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากท่านจดจำชื่อของญาติโยมได้แค่นี้ญาติโยมก็ศรัทธาอย่างมากแล้วอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของท่านพระมหาเถระรูปนี้ก็คือเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวปเสนมหาเถระผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถระสมาคมอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกษราชวรมหาวิหารนั่นเองอาตมาภาพและคณะทีมงานของสถานีโทรทัศน์ดีทีวีได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นอย่างสูงยิ่งสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยดีทีวีที่ได้ออกอากาศเผยแพร่แนวคิดทิศทางของความเป็นไทยมาตั้งแต่ต้นก็เพราะบารมีของท่านพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระรูปนี้นี่แหละญาติโยมท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเมตตาขนาดไหนถึงขนาดว่านำเรื่องการจัดตั้งสถานีแพร่ภาพและเสียงดีทีวีที่อาตมาภาพ3 รูปเป็นผู้ก่อตั้งและริเริ่มกัน3 รูปมีใครบ้างพระมหาด็อกเตอร์ปราโมทย์ปโมทโยองค์สรพจน์จนะสุนทรหรือท่านเสียงป้อฟาซือและอาตมาภาพพระครูปลัดนรงฤทธิ์
อุปรักขิโต3 รูปมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาตมาภาพเชื่อมั่นว่าไม่ใช่บังเอิญแต่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ควรจะเป็นญาติโยมทำไมถึงว่าไม่บังเอิญหรือบางคนหลายท่านก็บอกว่ามันเป็นเหตุบังเอิญที่ต้องหยิบยกมาปรารภเรื่องนี้ก็เพราะเหตุว่า1พระ3 รูปนี้ต่างนิกายกัน2ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็ต้องเวียนมาบรรจบพบเจอแล้วก็ร่วมงานกัน3ได้รับความไว้วางใจจากพระมหาเถระผู้ใหญ่สูงสุดในขณะนั้นก็คือประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระนั่นเองพระมหาดร.ปราโมทย์ประโมทโยเป็นธรรมยุตติกนิกายพระครูประหลัดนรงฤทธิ์อุปรักขิโตเป็นมหานิกายองค์พจนกรโกศลในสมัยนั้นก็คือปัจจุบันองค์สรพจนสุนทรเสียงป้อฟาสือเป็นอนัมนิกายญาติโยมลองนึกดูมหายานกับเถรวาทร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันบริหารจัดการสื่อของพระพุทธศาสนาดีทีวีจนเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของผู้คนในสังคมไทยอย่างกว้างขวางที่สุดเท่าที่เคยมีมาอันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วสังฆมณฑลและทั่วโลกติดตามรับชมสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมดีทีวีช่องนี้กันเยอะจริงๆเพราะมีรูปแบบวิธีการนำเสนอไม่เหมือนกับสถานีโทรทัศน์พระพุทธศาสนาช่องอื่นๆแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจของผู้บริหารจึงทำงานในเชิงรุกมากกว่าเชิงรับเรามีการนำเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบันของพระพุทธศาสนาและสังคมไทยที่เกี่ยวข้องกับพระบวรพุทธศาสนาเนี่ยมานำเสนอในรายการสดทุกวันไม่เคยขาดรายการนั้นมีเพียงรายการเดียวเท่านั้นของสถานีด้วยนะที่จัดสดทุกวันญาติโยมที่เป็นแฟนรายการดีทีวีก็คงจะทราบนะอาตมาภาพกำลังพูดถึงรายการอะไรนั่นก็คือรายการประเวณคนประเวณธรรมอาตมาภาพนี่แหละเป็นผู้ดำเนินรายการมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดมากกว่ารูปใดๆเหตุผลที่ต้องดำเนินรายการมาเป็นระยะเวลายาวนานเพียงรูปเดียวเนี่ยก็เนื่องจากว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่ต้องอาศัยไหวพริบปฏิภาณความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในการดำเนินรายการเพราะเนื้อหาสาระที่ถูกตั้งขึ้นมาในรายการแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเรียกว่ามันมีความเสี่ยงในบางประการในการนำเสนอข้อมูลถ้าหากว่าผู้ดำเนินรายการขาดไหวพริบปฏิภาณขาดความรู้ขาดประสบการณ์ในเนื้อหาเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเนื้อหาของรายการในวันนั้นๆเนี่ยก็จะดำเนินรายการไปได้ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร
ราะประเด็นหลายๆประเด็นจะต้องอาศัยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะสอบถามวิทยากรที่มาร่วมรายการเกี่ยวกับประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านั้นอาตมาภาพไม่ได้เก่งขอย้ำนะโยมอาตมาไม่ใช่คนเก่งแต่อาตมาเป็นคนกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและมีความรู้มีข้อมูลในเรื่องเหล่านั้นมากพอสมควรเรียกว่าทำการบ้านมาดีเวลามีวิทยากรที่มีความฉลาดมีความรู้สูงจบระดับด็อกเตอร์จบระดับปรริญญาธรรม9ประโยคมาร่วมรายการเนี่ยอาตมาภาพก็เตรียมที่จะตั้งคำถามท่านประเด็นที่สำคัญที่จะมาปรารภมาพูดคุยกันในรายการทำให้วิทยากรหลายท่านนะฮะไม่กล้าที่จะฟันธงตอบปัญหาที่ผู้ดำเนินรายการถามในรายการสดมีบ่อยครั้งมากเยอะมากเลยญาติโยมถ้าหากญาติโยมท่านใดต้องการรับชมตัวอย่างซึ่งเป็นรายการจริงๆที่ออกอากาศไปแล้วนะฮะมีอยู่ใน YouTube เยอะแยะมากมายเลยญาติโยมสามารถที่จะพิมพ์ชื่อรายการลงไปใน YouTube แล้วกดดูได้เลยเลือกวันเดือนปีได้มันจะขึ้นมาวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นให้ท่านได้ดูเลยแล้วโยมก็ดูไปยาวๆถึงขนาดชั่วโมงกว่านู่นน่ะกว่าจะจบแต่ละรายการแต่ละตอนอาตมานี่แหละเป็นผู้ดำเนินรายการญาติโยมใครที่ต้องการเห็นหน้าอาตมาภาพดำเนินรายการสดๆที่มีการบันทึกเทปเอาไว้และอัปโหลดไว้ใน YouTube โยมให้พิมพ์ชื่อรายการว่าตระเวนคนตระเวนธรรมตระเวนก็คือตอเต่ารอเรือสระอะตระเวนก็คือสระเอวอแหวนนอหนูเวนคนใช้คอคนนะรายการนี้ไม่ใช้คอควายเพราะอาตมาภาพถือเคล็ดถ้าใช้คอควายเนี่ยมันจะไม่ใช่คนก็เลยใช้คอคนแทนคอควายจึงชื่อว่าตระเวนคนแล้วก็ต่อไปอีกตระเวนธรรมชื่อรายการนี้นะโยมติดกันหมดเขียนติดกันเลยตระเวนคนตระเวนธรรมแล้วโยมก็จะได้เห็นหน้าอาตมาภาพนั่งดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ดีทีวีช่องนี้มาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีโยมลองนึกดูนะดำเนินรายการสด10 กว่าปีไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียวยกเว้นมีปัญหาด้านเทคนิคที่สำคัญไม่สามารถออกอากาศสดได้แต่น้อยมากที่จะไม่ได้ออกแล้วก็มีกิจสำคัญจริงๆที่ไม่สามารถมาดำเนินรายการได้ก็จะให้ผู้อื่นดำเนินรายการแทนแต่รายการนี้ไม่เคยหยุดการออกอากาศถ้าไม่มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคอะไรนะฮะออกมา10 กว่าปีญาติโยมลองคิดดูแล้วคลิปของรายการตระเวนคนตระเวนธรรมที่มีปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยโยมคิดว่ามีกี่ตอน1 ปีมี365 วันใช่ไหมโยมก็นำเอา365 วันเนี่ยคูณ10 ปีเข้าไปเป็นเท่าไหร่โยม
650 ตอนต่อ1 ปีต่อ10 ปีขออภัย10 ปีอาตมานั่งจัดรายการ 3,650 วันนั่นแหละคือรายการประเวณคนประเวณธรรมขอฝากญาติโยมติดตามรับชมนะสาระเนื้อหาดีๆเยอะเลยในนั้นเลือกวันเดือนปีโยมต้องการดูปีพระพุทธศักราช 2553 ก็พิมพ์ปี 2553 ต่อท้ายต้องการดูเดือนอะไรก็ใส่เดือนแล้วก็ใส่ปีเข้าไปหรือถ้าต้องการวันด้วยก็ใส่เลขวันแบบวันที่1 2 3 4 5จนถึงวันที่30 31แล้วก็เดือนแล้วก็ปีจะย่อเป็นตัวเลขก็ได้วันที่1เดือน10ปี64อย่างเงี้ยแค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วโยมนะต้องพิมพ์ชื่อรายการให้ถูกด้วยนะประเวณคนประเวณธรรมนั่นแหละนะโยมก็จะได้เห็นอาตมาภาพดำเนินรายการแบบถึงลูกถึงคนตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครอยู่เบื้องหลังทำหน้าที่ด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ของตนไม่ใช่มาคุยโวไม่ใช่มาโม้นะลองไปเปิดดูได้ญาติโยมที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากว่าอาตมาภาพ3 รูปคือท่านพระมหาดร.ปราโมทย์ ปโมทโยองค์สรพจนสุนทรอาตมาภาพพระครูปลัดนรงฤทธิ์อุปรักขิโตเนี่ยได้รับความเมตตาและความไว้วางใจจากพระมหาเถระใหญ่ประชุมออกเป็นมติของมหาเถระสมาคมตั้งสถานีโทรทัศน์แพร่ภาพและเสียงดีทีวีหรือที่ใช้ชื่อว่าสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยดีทีวีนั่นเองทำงานภายใต้มติของมหาเถระสมาคมญาติโยมไม่ใช่ทำโดยลำพังนะมีมติของมหาเถรสมาคมรับรองในการทำหน้าที่ด้วยเหตุนี้สถานีโทรทัศน์ช่องนี้จึงได้ออกอากาศมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ถูกคำสั่งจากหน่วยงานใดให้ยุติบทบาทในการทำหน้าที่ถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลาของประเทศไทยจะตกอยู่ในช่วงสุญญากาศทางการเมืองไม่มีรัฐบาลบริหารประเทศแล้วมีคนอื่นมาปฏิวัติบริหารราชการประเทศแทนก็ตามสถานีโทรทัศน์ช่องนี้รายการตระเวนคนตระเวนธรรมของอาตมาก็ยังออกอากาศเหมือนเดิมญาติโยมแล้วก็เคยพูดติดตลกเป็นคำถามเอาไว้ในเบื้องต้นด้วยว่าผู้ที่มาปฏิวัติประเทศอาตมาภาพไม่อยากจะให้เป็นเหมือนอย่างภาษิตของคนโบราณที่เขาบอกว่าขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นต้นกัญชาโยไปหาดูได้เลยคลิปเนี้ยรายการอาตมาพูดไว้จริงๆพูดเตือนสติผู้ปฏิวัติในครั้งนั้นน่ะไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าปฏิวัติขออภัยขอถอนคำพูดผิดหยุดใช้คำว่ารัฐประหารครับถึงจะถูกนะไม่ใช่ปฏิวัตินะโยมแต่เราก็ใช้ชื่อปฏิวัติจนชินชากันแล้วจริงๆเขาใช้คำว่ารัฐประหารคือประหารรัฐไม่ให้บริหารประเทศได้ประหารทิ้งเลยคือถอนออกทั้งยวงไปไหนก็ไปพวกรัฐบาลเดี๋ยวฉันจะบริหารแทนนั่นเขาเรียกว่ารัฐประหารนะฮะสถานีโทรทัศน์ดีทีวีก็ยังจัดรายการได้ตามปกติ
เป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วว่าไอสถานีโทรทัศน์ดีทีวีช่องนี้มันมีเส้นหรือไงทำไมมันไม่ถูกปิดทำไมไม่ถูกยุติการแพร่ภาพและเสียงโยมลองคิดดูใช่ว่ามีเส้นหรือเปล่าไม่มีหรอกแต่อาตมาเชื่อว่าคณะปฏิวัติเนี่ยคนใดคนหนึ่งก็เคยติดตามดูดีทีวีมาด้วยแล้วเขาก็คงจะรู้ด้วยว่าสถานีโทรทัศน์ดีทีวีช่องเนี้ยพูดอะไรพูดเพื่อใครและพูดไปทำไมทางคณะรัฐประหารผู้ที่เข้ามาบริหารประเทศในสมัยนั้นเขาคงจะทราบดีเขาจึงไม่มาแตะต้องเพราะอะไรอาตมาเดานะก็เพราะเราทำหน้าที่อย่างถูกต้องให้กับชาติบ้านเมืองไม่ได้ริดรอนไม่ได้อะไรของบ้านเมืองเลยมีแต่จะพูดส่งเสริมชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ตลอดนั่นเองญาติโยมที่เคยติดตามรับชมรายการตระเวนคนตระเวนธรรมที่อาตมาดำเนินรายการอยู่ทางสถานีโทรทัศน์ดีทีวีโยมว่าเป็นอย่างนั้นไหมอาตมานี่จะเน้นและย้ำเลยนะเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหลักและเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดวิทยากรแต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละคนที่มาร่วมรายการกับอาตมาภาพเนี่ยจะต้องถูกตั้งประเด็นคำถามเรื่องสถาบันนี้ไม่มากก็น้อยอาตมาภาพก็จะวนอยู่กับเรื่องสำคัญนี้แหละแล้วก็แต่ประเด็นออกไปเรื่องชาติมีอะไรบ้างเรื่องศาสนามีอะไรต่างๆเรื่องราวเหตุการณ์ในนั่นในนี่แล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในประเทศเราก็หยิบยกขึ้นมาผสมผสานปนเปไปกับเนื้อหาเพื่อให้มันลงตัวกันไปแบบกลมกลืนเขาเรียกว่ากลมกลืนเนี่ยดำเนินรายการแบบนี้โยมก็เลยทำให้ผู้คนที่ดูอยู่ติดให้ความสนใจเพราะมันไม่เหมือนรายการไหนในประเทศนี้ขอบอกก็มีอยู่ช่วงหนึ่งโยมปี2550โยมลองไปเสิร์ชหาดูนะพิมพ์ชื่อรายการตระเวนคนตระเวนธรรมแล้วก็ต่อด้วยคำว่าธงชาติไทยแล้วก็ปีพ.ศ. 2558เดี๋ยวก็เจอโยมนั่นแหละวันนั้นแหละอาตมาภาพพูดถึงเรื่องของสีขาวธงชาติที่ถูกบิดเบือนโดยคนที่มีตำแหน่งและมีอำนาจในภาครัฐอาตมาก็พูดตรงๆเลยพูดบอกกับวิทยากรที่มาร่วมรายการวันนั้นเป็นนายทหารใหญ่อยู่ในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรมาร่วมรายการกับอาตมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอาตมาก็หยิบยกประเด็นความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาชวนท่านคุยพอคุยไปได้สักระยะหนึ่งอาตมาก็บอกว่าอาตมาภาพว่ามันไม่ค่อยมั่นคงนะโดยเฉพาะสถาบันพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยวิทยากรท่านก็สงสัยก็เลยถามกลับมาว่าอ้าวทำไมล่ะครับพอถามกลับแค่นั้นโยมได้โอกาสอาตมาก็นำภาพขึ้นเลยก็เนื่องจากว่ามีคนพยายามที่จะบิดเบือนสีขาวธงชาติของเราท่านก็มองหูผึ่งเลยฟังหูผึ่งแล้วก็ตาขมึงเลยท่านสนใจอาตมาพอเห็นอาการเช่นนั้นเพราะอาตมาอ่านอาการคนออกนะเห็นอาการเช่นนั้นปุ๊บอาตมาก็ใส่เลยทีนี้ใส่ข้อมูลเข้าไปยกหลักฐานเข้ามาอ้างเอกสารฐานข้อมูลอย่างนี้พูดอธิบายจนกระทั่งท่านเข้าใจพอท่านเข้าใจเท่านั้นแหละโยมนี่ถ้าท่านตบโต๊ะรายการได้ท่านตบเลยโป้งเลยนะแล้วท่านก็จะบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วท่านก็บอกไม่ยอมอย่างนี้ต้องดำเนินการแต่ว่ารายการท่านไม่ได้พูดนะโยมอาตมามีความรู้สึกอย่างนั้นว่าท่านอยากจะทำอย่างนั้นแต่ด้วยเพราะความเป็นผู้ใหญ่ของท่านไง
นะของท่านเนี่ยท่านจึงมีความยับยั้งชั่งใจไว้แต่ในใจท่านอยากจะทำอย่างนั้นเต็มทีละอาตมาเชื่อมั่นนะเพราะท่านเหล่านี้ท่านเป็นนายทหารที่มีประสบการณ์และมีความรู้มากอะไรที่เป็นผลกระทบเมื่อท่านได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นหลักฐานอะไรต่างๆแล้วในเชิงประจักษ์แล้วเนี่ยท่านเหล่านี้จะไม่ยอมนะโยมแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆท่านไม่ยอมจริงๆกลับไปถึงวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในวันรุ่งขึ้นเท่านั้นเองหลังจากออกรายการได้วันเดียวหนังสือที่ออกในนามของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรไปถึงหน่วยงานนั้นเลยที่มันทำหนังสือบิดเบือนสีขาวธงชาติทำไปถึงเลยสำเนายังอยู่กับอาตมาเลยหนังสือฉบับนั้นที่วปออกและไปท้วงติงหน่วยงานที่ทำผิดผลิตหนังสือออกมาล้างสมองเด็กเยาวชนคนไทยให้เข้าใจในทางที่ผิดเกี่ยวกับสีขาวธงชาติเท่านั้นส่วนงานนั้นอยู่ไม่ได้ต้องออกมาแสดงเต้นแรงเต้นกาสักนิดนึงที่อาตมาบอกว่าเต้นแรงเต้นกาเนี่ยไม่เกินความจริงทำไมก็เนื่องจากว่าข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เขาพิมพ์ลงไปในหนังสือบิดเบือนบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ที่ทางวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรทักท้วงไปนั้นเขาไม่แก้ไขทั้งหมดไม่แก้ไขก็แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันยังดื้อด้านใช้อย่างเดิมอยู่อย่างนั้นแหละอาตมาต้องใช้คำว่าดื้อด้านเพราะทุกวันก็ยังบิดเบือนอยู่หนังสือเล่มนี้ใครที่ต้องการจะเห็นหนังสือเล่มนี้ไปดูในห้องสมุดของเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆได้เลยเพราะกลุ่มคนพวกนี้ใช้วิธีการรณรงค์ด้วยการจัดนิทรรศการตามโรงเรียนต่างๆแล้วเอาหนังสือบิดเบือนนี้ไปแจกในโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรด้วยงบประมาณของแผ่นดินในปี58นะโยมต่อเนื่องปี59อาตมาว่าน่าจะมีหนังสือเล่มนี้อยู่ทุกโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรโดยเฉพาะโรงเรียนดังๆอาตมาอยากจะให้เข้าไปดูนะห้องสมุดโรงเรียนดังๆเช่นสามเสนวิทยาขออนุญาตเอ่ยชื่อนะสวนกุหลาบโรงเรียนเตรียมอุดมโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยทั้งส่วนกลางและส่วนต่างจังหวัดลองเข้าไปดูในห้องสมุดแล้วถามบรรณาธิการห้องสมุดดูนะหนังสือนี้มีชื่อว่าจดชื่อไว้โยมใครต้องการไปดูหลักฐานนะหนังสือนี้ชื่อว่าคู่มือธงไตรรงค์ธำรงไทยธำรงไม่มีคอควายการันนะรงรอเรืององู2 ตัวเท่านั้นโยมธรรมพอธงสระอำธำรงคู่มือธงไตรรงค์ธำรงไทยโบราณเขาบอกว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กลักษณะนี้ก็คือสนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กยังไงอย่างนั้นเลยญาติโยมประเทศเราถ้าอุปมาเหมือนกับเหล็กชิ้นงามมีความแกร่งแต่อยู่มามันเกิดสนิมภายในเข้าถามว่าพวกเราที่ใช้เหล็กอยู่ทุกวันมองเห็นไหมโยมมองเห็นสนิมไหมมันอยู่ข้างในเนื้อเหล็กไม่เห็นอุปมานี้ฉันใดอุปไมยการบิดเบือนสีขาวธงชาติด้วยเอกสารที่จัดพิมพ์เผยแพร่ให้เด็กนักเรียนเยาวชนทั่วราชอาณาจักรที่กล่าวมานี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือเขาทำกันอยู่ข้างในอยู่ในหน่วยงานของรัฐระดับบิ๊กที่สุดในประเทศไทยหน่วยงานตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลด้วยโยม
เป็นไงสนิมเกิดแต่ในเหล็กหรือเปล่าโยมกรณีอย่างเงี้ยคิดว่าอุปมาอุปไมยพอจะได้ไหมและไอ้สนิมแบบนี้แหละถ้าไม่มีคนมาสะกิดมาบอกหรือนำข้อมูลมาให้อาตมาเนี่ยนะซึ่งมันยากมากที่คนเหล่านี้จะกล้าทำเช่นนั้นแต่คนเหล่านี้เขากล้าหอบหนังสือเหล่านี้มาประมาณสักโหลหนึ่งเอามาถวายอาตมาที่สถานีโทรทัศน์ดีทีวีในสมัยนั้นปี58แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยบอกทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยว่าใครยังไงเปิดหนังสือให้ดูอธิบายให้ฟังหมดเข้าไปอยู่ในสมองโสตประสาทของอาตมาจนมาถึงวันนี้ยังไม่เคยหายไปไหนเลยคำบอกเล่าของบุคคลเหล่านั้นซึ่งเป็นบุคคลที่มีความหวังดีและปรารถนาดีต่อสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์อาตมาชื่นชมคนเหล่านี้มากแต่ไม่ได้ถามชื่อนามสกุลไม่ได้รู้จักไม่ได้เคยเจออีกเลยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาตมาภาพก็ไม่เคยที่จะไปตามหาคนเหล่านี้ด้วยเพราะเขาเป็นคนที่เสียสละมากถ้ามาไปยุ่งกับเขาไปติดตามเขาอาจจะมีผลต่อชีวิตและการงานของเขาได้เพราะเขาเป็นคนอยู่ข้างในทำงานอยู่ข้างในนั่นแหละและเมื่อเขาเห็นความสมาพากลเช่นนี้เขาก็นำเอาสิ่งเหล่านี้มาให้อาตมาแปลว่าท่านเหล่านี้ดูรายการตระเวนคนตระเวนทำอยู่แล้วก็เห็นหน่วยก้านของอาตมานี่แหละทำรายการแบบตรงไปตรงมาเขาก็เลยไม่รู้จะไปพึ่งใครที่ไหนก็มาที่สถานีโทรทัศน์ก็ขอบอกคุณโยมด้วยนะถ้ายังติดตามรับฟังอาตมาอยู่โยมมาถูกตัวแล้วโยมถ้าโยมไปให้คนอื่นโยมไม่มีวันเลยที่จะมีใครทำแบบนี้อาตมานี่แหละเป็นคนดำเนินการเผยแพร่ความผิดในข้อนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทราบมาโดยตลอดแล้วก็มารณรงค์ในรายการคดีโลกคดีธรรมให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยปกป้องชาติตัวเองปกป้องพระพุทธศาสนาของชาติตัวเองปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาติตัวเองร่วมกันแต่ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีใครที่จะออกมาแสดงมากล่าวเหมือนอย่างที่อาตมาได้ขอร้องวิงวอนไปสักเท่าไหร่ทั้งที่สิ่งที่ขอร้องวิงวอนให้ช่วยกันเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ไปกล่าวหากล่าวร้ายใครสักนิดเดียวไม่มีเลยนะแต่ไม่กล้าทำกันประหลาดมากเลยคนไทยยุคนี้มันเป็นอะไรกันนักหนาขออภัยนะที่พูดตรงๆนะโยมมันเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะให้ไปกล่าว2ประโยคให้ลูกหลานฟังให้เพื่อนๆพี่น้องช่วยกันกล่าวช่วยกันพูดให้ไปดำเนินรายการออกอากาศแต่เราไม่ทำกันเนี่ยแล้วจะให้พูดยังไงล่ะ2ประโยคที่กล่าวนี้ก็คือที่ให้รณรงค์ให้ทำให้ช่วยกันเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไอ้พวกนี้ไอ้พวกสนิมที่เกิดแต่เนื้อในเหล็กเนี่ยต่อไปนิยมท่านจะมาพูดถึงเรื่องสนิมอันเกิดแต่เนื้อในเหล็กโยมเข้าใจทันทีนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละสิ่งนี้แหละบ่อนทำลายความมั่นคงของสถาบันหลักชาติของเราเนี่ยนะถ้าคำว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กเมื่อไหร่โยมให้รู้เลยคือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทุกเรื่องไม่ใช่มีแค่เรื่องธงไตรรงค์อย่างเดียวนะมีหลายเรื่องนะที่มันเป็นสนิมเกิดแต่เนื้อในเนี่ยและประเทศชาติบ้านเมืองเราจะพังก็เพราะไอ้สนิมนี่แหละที่เรามองข้ามกันอยู่นี่แหละถ้าไม่ช่วยกันขจัดเนี่ยเดี๋ยวเถอะมันจะเป็นกันทั้งแท่งเลยและเหล็กเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะอันนี้เป็นการเตือนกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วบอกกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะฮะให้เราช่วยกัน2ประโยคที่ให้พวกเราได้ช่วยกันพูดสอนลูกหลานเยาวชนเราก็คือ 1. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา 2. สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้น
2 ประโยคนี้เท่านั้นแหละท่านผู้ฟังที่ทางรายการขอให้พวกเราช่วยกันด้วยเหตุผลดังกล่าวมาทั้งหมดก็คือต้องการให้เราทำแค่นี้ยากไหมโยมแม่จันทิพย์ทำแล้วโยมคิดว่าจะต้องติดคุกไหมกล่าว2 ประโยคนี้โยมจะต้องถูกดำเนินคดีว่ามีใครไปฟ้องร้องเราไหมไม่มีแล้วก็ไม่กล้าด้วยแต่เราไม่ช่วยกันเองเมื่อไม่ช่วยกันสนิมที่มันเกิดแต่เนื้อในเหล็กมันก็จะกัดกร่อนกินเนื้อเหล็กจากข้างในเนี่ยออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆเพราะพวกเราไม่ช่วยกันเคาะให้สนิมมันหลุดมันร่อนให้มันจางหายไปไม่ช่วยกันเอาไฟเผารนหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นข้ออุปมาเนี่ยให้ทำกันเนี่ยเราไม่ช่วยกันทำสนิมมันก็เกิดกินเนื้อในเหล็กอยู่อย่างนั้นแหละและทุกวันมันยังกินอยู่เลยหนังสือเล่มดังกล่าวที่ว่าเนี่ยมันยังเผยแพร่กันอยู่นะโยมยังบิดเบือนกันอยู่นะถ้าใครต้องการจะเห็นที่อาตมาภาพได้มาเผยแพร่ไว้ในปัจจุบันที่สามารถกดเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยก็คือการสัมภาษณ์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์การให้สัมภาษณ์ขออภัยการให้สัมภาษณ์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยคนปัจจุบันนี่แหละคุณพฤทธิพลประชุมให้สัมภาษณ์แกไว้เมื่อปี58ปีนั้นแหละปีที่เจอหลักฐานนี่แหละโยมเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยด่วนๆนะจะเห็นหลักฐานที่อาตมาเอามาโพสต์ไว้ด้วยส่วนหนึ่งของหนังสือขออภัยท่านผู้ชมลมมันตีฮะชื่อคลิปนี้คือบิดเบือนธงชาติขอให้เข้าไปดูเถอะอัตภาพพูดชัดถ้อยชัดคำนำหลักฐานมากางให้เห็นกันเลยว่าไอ้บทหรือข้อความที่มันบิดเบือนบทพระราชนิพนธ์ความหมายตรงไตรรงค์ขององค์พระมหากษัตริย์ไทยเราอะที่มันกล้าทำกันถึงขนาดเนี้ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงโยมเข้าไปดูในหนังสือในคลิปนี้คลิปที่ชื่อว่าบิดเบือนธงชาติหรือจะพิมพ์เข้าไปอีกชื่อหนึ่งก็ได้แต่ว่าให้มีคำต่อท้ายไว้ด้วยนะว่า DDTV อย่าลืมนะคลิปที่จะมาแนะนำให้โยมเนี่ยต้องมี DDTV อยู่ข้างหลังทุกอันนะฮะอีกชื่อหนึ่งภัยคุกคามพระพุทธศาสนาภัยคุกคามพระพุทธศาสนา DDTV ทำไมจึงมาเน้นมาย้ำมาพูดซ้ำๆมาบอกพวกเราซ้ำๆซักๆเพราะอะไรเพราะมันสำคัญนะสิสำคัญมากด้วยและมันต้องการคนไทยที่มีใจเสียสละช่วยกันคนเห็นแก่ตัวจะทำไม่ได้โยมแต่พวกเราไม่เห็นแก่ตัวกันนะเป็นคนเสียสละเราได้แต่เรายังไม่ทำเพราะยังกล้ากลัวกันอยู่ใช่ไหมโยมถ้ายังกลัวกันอยู่สนิมที่มันเกิดอยู่ข้างในเนี่ยมันจะกินเหล็กของเราทุกวันนะโยมถ้าเราไม่ไปสอนบอกลูกหลานเราตามที่ทางรายการแนะนำประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรโยมลองไปนอนคิดนั่งคิดดูนะโยมนะจะช่วยกันเวลานี้หรือจะปล่อยให้สนิมมันกินไปเรื่อยๆจนหมดตามสบายนะโยมหมดเวลาขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรพบกันพรุ่งนี้นะฮะสาธุที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์
อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง หยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตทรงเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมขื่นทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวง
ชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์ 0818818850 052000636-7ผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวออนไลน์กับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาจากพี่น้องสื่อไทยสื่อเทศสื่อภายในประเทศสื่อจากต่างประเทศในรอบ24 ชั่วโมงข้อมูลข่าวสารในรอบ24 ชั่วโมงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการทำหน้าที่